ความกระด้างกระเดื่อง จึงเป็นเหตุให้ธรรมย่อมรักษาธรรมธรรมโมหะเวรคติธรรมจาริงธรรมนั่นแลย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมผู้ใดบาปประพฤติธรรมจะไปเรียกร้องหาความเป็นธรรมที่ไหนบ่ได้ถึงเวลามาแล้วต้องรับโทษรับกรรมตามกรรมตามโทษที่ตัวได้ปฏิบัติมามีโทษนักก็ปรับนักมีโทษน้อยก็ปรับน้อยเหมือนกันกับคนคิดคดทรยศต่อประเทศชาติบ้านเมืองเพราะบ่ได้ปฏิบัติตามหลักธรรมตัวเป็นหางงูไข่เป็นหัวงูเลยความบ้าบินเกิดขึ้นความเป็นธรรมบ่เกิดขึ้นในใจพอถูกจับถูกยับแล้วก็มาบ่นขอความเป็นธรรมอยู่ดีๆยังจะดีกว่าที่เฮาไปเนี่ยไปทำเชื้อนั้นเสียชื่อเสียเสียงเสียประวัติเสียสารพัดอย่างไม่ซีกเดียวจะเอาไปงัดไม้ทุงเป็นต้นทั้งที่หูอยู่มันเป็นไปบ่ได้ก็พยายามทำให้มันเป็นไปจนได้ในที่สุดมาก็ต้องรับเคราะห์รับกรรมเพราะว่าบาปประพฤติอยู่ในธรรมตุลงจะได้นำเอาธรรมะมาเสนอเพื่อพี่น้องคองเหงญาติโยมตั้งหลายได้ฟังเป็นข้อเพื่อเฮาจะได้อยู่ในศีลเฮาจะได้กินในธรรมบ่ตกอกบ่ตกใจอันใดบ่ว่าจะเป็นอันใดก็ตามดังที่เคยเสนอให้ท่านทั้งหลายว่าธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี้บ่เป็นพิษบ่เป็นภัยอย่างกระไผต้นไม้ต้นตอกบางอย่างยังมีพิษมีหนามมีความคันถูกไปแล้วผิวหนังผุพองอาหารบางชนิดกินเข้าไปแล้วทำให้คนเฮานั้นตายความรู้วิชาการต่างๆที่ปากันห้ำกันเฮียนมาบางวิชาก็นำความเดือดร้อนมาสู่ตนมาสู่คนอื่นเช่นการผลิตอาวุธต่างๆเชื้อเพลิงต่างๆมีทั้งคนทั้งประโยชน์เพราะอาศัยมันสมองของคนไปศึกษาเราเรียนแต่ได้นาด้านธรรมะนี่บ่มีพิษบ่มีภัยกับไผนำแต่จะทำให้เป็นคนดีแต่แล้วคนเฮาก็บ่มองความสำคัญของพระธรรมจึงให้เมินจึงบ่ให้ฟังหรือบางทีก็ฟังม้อยลับไปเหียก็มีหรือเอาจิตใจไปจดจ่อในทางอื่นบ่ได้จิตใจในจ่อในธรรมะที่กำลังฟังจึงเป็นเหตุให้คนเราได้พลาดพลั้งไปหลายผู้หลายคนโดยอาศัยเหตุผลดังนี้จึงใคร่ขอเชิญชวนมวลมนุษย์ทั้งหลายพยายามฟังธรรมให้เข้าใจแล้วนำไปปฏิบัติให้ถูกต้องธรรมนี้บ่เป็นพิษเป็นภัยกับไผสักคนขอให้คนนั้นลงมือปฏิบัติการปฏิบัติธรรมนี้บัดจำเป็นที่จะต้องไปนอนวัดนอนวาอยู่สถานที่สงบสงัดยิ่งเฮาอยู่ในสถานที่มีคนนักเต่าใดยิ่งดีเต่าอันเพื่อจะได้หู้เฮาว่าเป็นคนดีมอกใดบ่เป็นคนดีมอกใดเพื่อให้เฮาได้เข้าอกเข้าใจนำไปประพฤติปฏิบัติหลายคนแล้วบอกว่าช่วงนี้คนเฮานี่ใครอยู่ในศีลใครกินในธรรมไปนักดังที่เฮาจะหันมีงานมีการต่างๆบอกว่าจะเป็นการวันเกิดของเจ้าวาดกางานศพงานซากกางานต่างๆนี่ละที่เกิดขึ้นมักจะมีคนไปนักเหลือเก่าเช่นการเข้าพรรษาปีนี้วันเข้าพรรษามีคนมากตานขันเข้าตานขันน้ำ
เดือน12เพ็งนี่ก็มีคนทำบุญบ่ฮื้อพ่อฮื้อแม่ มีจำนวนนักกว่ากุปีที่ผ่านมา เพราะคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ภายใต้การนำของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณเทพวรสิทธาจารย์เปิ้นเป็นคนนำทุเจ้าในจังหวัดเชียงใหม่ผู้ที่บ่มกมุ่นอยู่ในลาภยศสรรเสริญมุ่งที่จะเผยแพร่ธรรมประดมทุเจ้าที่มีมันสมองได้เป็นมหาปรริญญาได้ปริญญาออกอากาศประกาศธรรมะกันเกือบโกดทุกสถานีอย่างที่เขาได้ยินมา เมื่อได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วคนเขาก็เลยหันด้วยยินดีด้วยเพราะว่ามีหลายคนเคยโทรศัพท์มาบอกฮือตุรุงว่าครอบครัวของผมอยู่อย่างสันติอยู่อย่างความสงบมีความสุขแต่ก่อนเฮาบ่นึกบ่คิดว่าการพิษผัวพิษเมียการทะเลาะเบาะแว้งกินเหล้าเมายานึกว่าเป็นการดีข่มผัวได้เท่าใดข่มเมียได้เท่าใดเป็นการดีเป็นการได้เปรียบได้ฤทธิ์พอมาฟังพระสงฆ์พระเจ้าออกสถานีวิทยุต่างๆใจก็เลยอ่อนเลยเบาบางไปโดยอันเนี้ยตีตุลุงว่ามันบ่มีพิษบ่มีภัยอย่างกระไผมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองขึ้นหัวหน้าก็หันใจคนงานก็หันใจหัวหน้าเจ้านายก็หันใจลูกน้องก็หันใจเจ้านายก็ไปกันได้อย่างสะดวกสบายเพราะฉะนั้นจึงไข้ขอเชิญท่านทั้งหลายพยายามฟังมีคนโทรศัพท์มาหาประเดี๋ยวนี้ครอบครัวมีความสุขบางคนจะโยกย้ายไปต่างจังหวัดคือตึงหารายการของตุลุงก็เลยขอเบอร์โทรศัพท์ไว้เพื่อจะได้โทรศัพท์มาปรึกษาหารือกับตุลุงหมู่นี้เป็นต้นก็นับว่าเป็นการดีแล้วดังที่กล่าวมาแล้วว่ามันบ่มีพิษบ่มีภัยกระไผมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองขึ้นลองว่าหัวหน้าคนผิดพลาดอย่างสักอย่างก็โดนโจมตีโดนไล่ลูกน้องทำงานผิดพลาดขี้ค้านกาเถียงเจ้าเถียงนายกาว่ายากสอนยากก็บ่เหมือนก็โดนไล่ออกผัวเมียอยู่กับกันบ่มีความสุขก็เพราะขาดศีลขาดธรรมนั่นเองการฟังธรรมเจืออีมันฟังได้หลายแบบจะนอนฟังก็ได้นั่งฟังก็ได้กำลังเงียการอยู่ก็เงียการโตยฟังธรรมไปโตยก็ได้มันบ่มีพิษบ่มีภัยอย่างกระไผญาติโยมทั้งหลายบางคนบ่นว่าเป็นทุกข์เกิดมาชาตินี้อาภัพบ่มีความสุขบานหวานใจกระเปิ้นนั่นก็คือเฮาไปมองแต่ความดีความสุขความสบายของเปิ้นมองบ้านเปิ้งใหญ่พอบ้านเปิ้นมีความสุขเพราะเปิ้นปฏิบัติธรรมแล้วเฮาบ่ได้ลงมือทำกับเปิ้นเฮาก็จึงเป็นทุกข์ในทางพระพุทธศาสนาเปิ้นแบ่งทุกข์ไว้ถึง10อย่างดังที่ได้นำเสนอพี่น้องทั้งหลายไปแล้วเช่นสภาวะทุกข์ประจำสังขารคือการเกิดการแก่การเจ็บการตายมันตึงเป็นทุกข์อยู่แล้วแล้วเฮาไปบ่นไปเดือดบ่ได้บ่ว่าไผสักคนทุกข์เหมือนกันหมดทุกความทุกข์เพราะการเกิดการแก่การเจ็บการตายเข้าครอบงำ2ปกิณกทุกข์ทุกจรคือความโศกเศร้าเสียใจปริเทวทุกขโทมนัสสะอุปยาตหมู่นี้มันเกิดขึ้นกับกุคนแต่ว่าหันทีวีลงรายการอันใดบ่ฮู้จำบ่ได้ส่งลูกเข้าห้ำเข้าเฮียนจนปดจบพยาบาลทำงานได้ปีเดียวก็ลูกถูกรถชนพ่อก็เลยตุก
ตยแม่ก็เลยตุกตยเจ้าตัวก็เลยหันน้ำตาป้อน้ำตาแม่ก็เลยตุกตยเพราะพระพุทธเจ้าเปิ้นบอกไว้แล้วว่าความทุกข์เหล่านี้มันจะจรมาเฮาก็บ่ยอมรับเฮายังปฏิเสธอยู่มันจะจรมาเพราะว่ามันเป็นทุกข์จรมาคือความโศกความเศร้าความปริเทวะความโทมนัสบ่ม่วนอกบ่ม่วนใจเพราะพ่อแม่สองคนไปมุ่งหน้าที่จะหวังเปิ้งลูกอย่างเดียวบ่หวังเปิ้งตัวเก่าบอกว่าทำไมจึงต้องเกิดกับฉันหมายความว่าจะฮื้อไปเกิดกับคนอื่นบ่ฮื้อถูกกับมันเป็นไปบ่ได้เปิ้นตึงบอกไว้แล้วทุกจะจรมาบ่ยอมรับอันนั้นเลยเกิดความทุกข์ขึ้นแถมเลี้ยงลูกเพื่อหวังกินบ้ากินแห้งลูกอย่างเดียวบ่ได้หวังอย่างอื่นจึงเกิดความทุกข์ขึ้นข้อที่สามว่านิพัทธทุกข์ทุกข์เนืองนิดทุกข์เป็นเจ้าเรือนได้แก่หนาวก็ทุกข์ร้อนก็ทุกข์หิวก็ทุกข์กระหายก็ทุกข์ปวดขี้ปวดเยี่ยวก็เป็นทุกข์ทั้งนั้นบอกว่าจะเป็นไผสิ่งเหล่านี้มันบัดใจแกล้งเขาบางคนบอกเข้าใจว่าแกล้งปวดฟันเจ็บฟันปวดหูปวดตาหมูนี้มันบัดใจแกล้งมันเป็นเนืองนิดของมันเป็นธรรมชาติของมันแล้วเฮาบ่ปลงวางว่าเฮาอย่างลำบากตาก็บ่หันหูก็บ่ได้ยินเฮาบ่ได้ปลงวางมันในพุทธศาสนาว่าเฮาคือจิตใจของเฮาเนี่ยมาอยู่ในเฮือนตึงหลังมันย่อมจะมีอย่างใดอย่างหนึ่งหัวตั้งใจคาพ่องปวกขึ้นตั้งลุ่มพ่องมันตึงมีไม้ตรงแวงอันใดจะก้อมจะอ่อนก็มีมันจะต้องเป็นไปอย่างอันหมดเป็นธรรมดาแต่เฮาทำใจบ่ได้อันนี้เปิ้นฮ้องว่านิพพัทธทุกข์ทุกข์เนืองนิดวันนี้จะได้อธิบายข้อที่สี่เพื่อพี่น้องทั้งหลายได้ฟังว่าพยาธิทุกข์คือทุกขเวทนามีประเภทต่างๆตามสมมุติฐานมีอวัยวะเป็นเจ้าการไม่ทำหน้าที่โดยปกติอันนี้คือพยาธิทุกข์เพราะเป็นพยาธิอันใดเกิดขึ้นมานั้นอันนั้นย่อมจะเป็นพยาธิของมันเอาตั้งแต่เล็บติ่นเล็บมือเป็นต้นเมื่อมันมีเล็บแล้วพยาธิของเล็บย่อมจะเกิดมีมือก็ดีติ่นก็ดีนิ้วใดบ่มีเล็บปลอดภัยในการเป็นเล็บครบเล็บยังแล้วก็เป็นเล็บแตกมันต้องมีละมือเฮา5 นิ้วมันต้องมีพยาธิกูนิ้วข้อมันกาเวลาเป็นเกลียวนี่เป็นตะคริวนี่มันก็จะต้องมีอย่างอันถ้าเกิดมาแถมนิ้วหนึ่งมันก็มีความทุกข์เหมือนกันเข้ามาหาองค์มือหลังมือสุดแล้วแต่พยาธินั้นจะเป็นเข้ามาถึงแขนเป็นแผลผุพองบวมกาหมู่นี้สุดแล้วแต่พยาธิอันนี้เปิ้นฮ้องว่าพยาเปียติปิทุกขาเป็นพยาธิเกิดขึ้นตาออกมาก็มีพยาธิในตาเป็นต้อกระจกพ่องต้อหินพ่องต้อเนื้อพ่องหูหูหนวกน้ำหนองย้อยเป็นพยาธิที่หูดังเป็นแผลหูดังเจ็บหมู่นี้เกิดออกมามีพยาธิทั้งนั้นผมขนออกในเนื้อในตัวถ้าเกิดออกมาก็มีพยาธิทั้งนั้นมันหลีกเลี่ยงบ่ได้เป็นหัวเข่าลุกก็โอยย่างก็โอยนั่งก็โอยก็เพราะว่ามันมีหัวเข่าถ้าบ่มีหัวเข่ามันลุยไปเหี่ยหมดมันก็บ่เป็นพยาธิที่หัวเข่าถ้ามันลุยไปเหี่ยหมดก็บ่ม่วนบ่มีที่พับบ่มีที่งอหมู่เนี้ยมันจะเป็นกู้คนบ่ต้องไปพนธนาว่ามันเป็นกรรมเป็นเวรเฮาลุกก็ยากนั่งก็ยาก
เฮาใจเปิ้นมาเมินมาแล้วตบไปตบมาสารพัดอย่างลาบลาฝืนต่อธรรมชาติไปตีมวยกาเตะฟุตบอลนี่กาปวดปอให้ปอดีก็เอาน้ำเข้ายาเข้าใส่เพื่อมันเข้มแข็งขึ้นมาเฮาใจมันนักลำไปมันเข้ามันก็ล่อยหล่อลงไปเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับแขนกับศอกคนเฮานี่มีพยาธิ108,9ประการเป็นขี้หาก2 กองเป็นหมองข้อเป็นตาต้อหัวเมาเป็นลมเศร้าฝีมาอากเป็นปากหลายรูเป็นหูบ่ได้ยินสะปะสะปืนถ้ามันงอกออกมาแล้วมันก็เป็นพยาธิแล้วบางคนบ่เข้าใจเฮ้ยเกี่ยวกับเป็นพยาธิแล้วไปบ่นไปเดือดปุ้นเปิ้นทำบุญทำทานอย่างเปิ้นประกาศอย่างก็ได้โดยเปิ้นเป็นต้นว่าสลากหากไม้ก็ได้โดยเปิ้นแปลงป่วยหลวงก็ได้ขวตานโดยเปิ้นแปลงศาลาก็เป็นเจ้าศรัทธาเสาศาลาคือศาลาแต่ศาลาเป็นเจ้าของจ้อฟ้าปานลมเป็นเจ้าศรัทธาเอาตานกวัดกวาเสาวิหารรูปภาพในศาลาภาพเวทสันดรชาดกกาภาพพุทธประวัติกาเปิ้นประกาศเต้าอันเต้าอี้บ่เคยเคยแขะสักเตื้อเอาเป็นเจ้าภาพด้วยเปิ้นโหบัดเดียวนี้หยังมาเป็นพญาติบึดเมาหัวบึดปวดหัวเข่าบึดปอดในข้อบึดกินบะลำมันเป็นอย่างนั้นไปเอาสิ่งที่เฮาตานมารวมกับความเป็นพญาติมันบัดถูกต้องแล้วขอให้พี่น้องทำความเข้าใจกันแท้ไหมพญาติกับการทำบุญทำทานนี่มันบัดใจอันเดียวกันอย่าไปเอามาเกี่ยวข้องถ้าเอามาเกี่ยวข้องเมื่อใดเฮาจะตุกขึ้นแถมต้องอันมันเป็นเฮาปล่อยมันเป็นหมอยาได้หมอก็จะยาหมอยาบ่ได้ก็สุดแล้วที่หมอมันยาบ่ได้แล้วเพราะเฮาใจมาเมินแล้วขอทำความเข้าใจกันไหมบ่ใจว่าตานนั้นตานนี้แล้วจะหายจากพยาธิพยามมีแต่ว่าโอ้บุญกินบุญตานที่ได้กระทำปั้มเปงมาขอมาปกปักรักษาฐานะได้ปล่อยปนเสียยังเคาะปีเคาะเดือนเคาะวันเคาะยามเคาะเจ็บเคาะไม่เคาะไข้เคาะหนาวห้ามมิห้ามให้ทำให้เฮาใจดีบ่ใจว่าตานแล้วจะได้หายจากพยาธิบ่เป็นอะไรอย่างสักอย่างมันเป็นไปบ่ได้คนละเรื่องความตุกเกี่ยวกับพยาธินี่มันมีเหมือนกันกูคนเปิ้นว่าสามัญญลักษณะที่เสมอกันบอกว่าคนนั้นจะเป็นคนเฒ่าคนหนุ่มคนรวยคนจนคนเป็นหัวหน้าคนเป็นลูกน้องคนบอกว่าคนนั้นจะมี IQ สูงปานใด IQ ต่ำปานใดพยาธิย่อมจะไปเจาะได้กูคนเหมือนกับต้นไม้อย่าไปคิดว่าไม้ใหญ่บ่มีพยาธิบ่มีอย่างไปเจาะไปคุยมีเหมือนกันทุกต้นของค่ำกันมันจึงมีเมื่อมันเกิดมาแล้วพยาธิย่อมมาราวีเหมือนกันกูคนขอฮื้อป้อออกแม่ออกพี่น้องทั้งหลายตั้งอยู่ในศีลตั้งอยู่ในธรรมการทานการบริจาคนั้นเพื่อจะร่วมกันช่วยกันสร้างให้มันปันลุกปันแล้วอย่าไปเอาพยาธิมาอ้างกับตัวมันเป็นไปบ่ได้แล้วมันคนละเรื่องเพิ่นจึงบอกไว้แล้วพยาธิเกิดขึ้นในอกในใจดังที่ได้อธิบายให้ป้อออกไม่ออกได้ฟังมาแล้ว2 3 4ข้อแล้วสภาวะทุกข์เพราะว่าเกิดแก่เจ็บตายมันจึงประจำอยู่หั่นแล้วปะกินนกะทุกข์เฮาบ่ได้นึกบ่ได้ฝันว่ามันจะเกิดขึ้นปะกินนกะคือทุกข์มันจรมาคนเดียวมันเพราะว่าประสบอุบัติเหตุกาข
ของที่เขาเกิดไว้บ่ได้สมใจก็เกิดความทุกข์นิพัทธทุกข์ทุกข์เมืองนิทุกข์เพราะไข้หนาวทุกข์เพราะร้อนทุกข์เพราะเย็นทุกข์เพราะไข้ขี้ไข้เยี่ยวหมู่นั้นเป็นทุกข์ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นปอกออกแม่ออกฮือเอาธรรมมาใส่อกใส่ใจเนอะฮือได้รับความรู้ในธรรมดีๆแล้วทุกหมู่นี้มันจะรวมเข้ามาใส่วันนี้ก็ได้เอาเรื่องทุกที่มาเล่าฮือปอกออกแม่ออกพี่น้องทั้งหลายได้ฟังปกิณกทุกมันจรขึ้นมาอันข้อที่สี่นี้เรียกฮ้องกันว่าพยาธิทุกเพราะเป็นพยาธิมันจึงเกิดขึ้นกู่คนบอกว่าคนนั้นจะเป็นคนมั่งมีสีสุขล่ำโรยปั่นใดมันย่อมจะมีทุกข์ปั่นอั้นขอฟังพี่น้องข้องหิ่งทั้งหลายได้ฟังพิจารณาไปถามสภาวะธรรมมันบัดใจมากันมาแกล้งอย่างเฮาการทำความดีก็ปอความดีการทำบุญก็ปอบุญการทำกุศลก็ปอกุศลเอาไว้เป็นส่วนอย่าได้เอามาเปาะกันเอาได้มารวมกันมันบ่ฟังเมื่อมันเกิดขึ้นมาไตมันเกิดขึ้นมาก็เป็นโรคไตตับก็มีเชื้อโรคมันจึงมีการแอนตี้กันเป็นบางอย่างบางคนก็เอาคนใจเอามาใจในบ้านผัวเอามาถูกใจผัวบ่ถูกใจเมียก็มีบางทีถูกถึงผัวถึงเมียบ่ถูกใจกับลูกกับเต้าก็มีมันต่อต้านกันไปในตัวมันแอนตี้กันไปในตัวอย่างเอาว่ามีเงินมีคำแล้วสบายบางทีมันก็แอนตี้เฮาเหมือนกันมาเลือกลูกแต่ลงหนังสือพิมพ์ลักทองคำของพ่อของแม่เอาไปขายแล้วเอาไปซื้อรถให้แจกให้เพื่อนฝูงคนกันทองจะเป็น30-40 บาทเอาไปขายเหี่ยประตกประเสี่ยงแล้วเอามาซื้อรถเครื่องแจกเพื่อนแจกฝูงลักของพ่อของแม่อันเนี้ยมันบัดใจมันดีอ่ะกูยังมีเงินมีคำสะสมไว้ดีแล้วเพื่อเดือดร้อนมันจะได้ขึ้นได้ขายเสียลูกมันลักไปหายแซบมันแอนตี้กันเป็นอย่างนี้มันต่อต้านกันเป็นอย่างนี้ความทุกข์มันจึงเกิดขึ้นปันปอนเนอร์อายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกนัสสะวัฏโกพละวัฏโกวันนะวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพตาทุกขโลกาพญาเวลาโศกาจันตุจุปตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตจสาสัพพิติโยวัจจันตุสัพพโลโกวินัสตุมาเตภวะตวนตาลาโยสุขีติคาโยโกภวะอภิวาทานาสิริสนิจังพุทธาปจายโนจตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปลังอุตสายังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทัยฉโลมใจคนทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่นรอยยิ้ม
พระพักตร์ยังส่องแสงในดวงใจไทยไม่ลืมเสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้สวนดอกไม้ยังบานดังวันเก่าราวกับเจ้าดอกไม้รู้ว่าพระองค์จากไปแต่กลิ่นหอมยังพัดผ่านใจให้ระลึกถึงพระเมตตาแผ่นดินนี้ยังส่องสว่างด้วยพระคุณอันยิ่งใหญ่ขอเดินตามรอยเท้าแห่งพระแม่ไปธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทยเป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยล้วนหมายรักสมัครคิดไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคุมขีสละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเลพระดวงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโยขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ลมใต้ฝุ่นหมุนมาทำลายล้างยังเว้นว่างพัดหมุนแม่คุณเอ๋ยแต่ลมปากถากถางไม่ว่างเลยยังลำเพยผ่านพัดอยู่อัตราปีเก่าต้องลมขมขื่นไม่ชื่นจิตเป็นลมพิษพัดฉิวจากชิวหาทั้งหยาบคายติฉินทั้งนินทาปีใหม่ยาว่าร้อยอย่างไม่สั่งเศร้าขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นขอถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วโลกมีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดีเจ้าคณะภาค7วัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นต้นและขออำนวยพรแด่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้รายการพระไตรปิฎกลอยฟ้าก็ลอยมาจากวัดดอยสัพพันยูตำบลดอนเปาอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ผ่านทาง Facebook ไลฟ์สวัยเทพบุญเหมือนเดิมแล้วก็จะได้นำไปออกอากาศในวันพรุ่งนี้นี่ก็บันทึกเสียงล่วงหน้ามา1 วัน
เหมือนเดิม ซึ่งตอนนี้ก็ยังพักผ่อนนอนหนาวอยู่ที่วัดดอยสัพพันยูแห่งนี้อันมีท่านพระครูสุตตกิจจาภิรมย์หรือท่านอาจารย์พระมหาอุทัยของเรา จากวัดพระธาตุดอยสุเทพมาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่เกือบ30 ปีแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปถามดูถึงกี่ปีแน่เนี่ยเฉพาะการอบรมบาลีนี่ก็23 ปีเข้ามาแล้วครบ22 ปีไปแล้วเห็นว่านะปีนี้เป็นปีที่23ก็ขอโมทนาขอบคุณเจ้าภาพวันนี้ท่านอาจารย์ดร.ณัฐพลจากวัดสวนดอกวันนี้มากับท่านอาจารย์ดร.พระมหาสมพงษ์ปรริญญาธรรม9 ประโยคจากวัดสวนดอกแต่ตอนนี้อยู่ที่ประเทศเยอรมันตอนนี้กลับมาทำวีซ่าจะไปในเดือนเมษายนนี้อีกวัดไทยเบอร์ลินเป็นเมืองหลวงของประเทศเยอรมนีเป็นพระธรรมทูตประจำอยู่ที่นู่นแต่ตอนนี้มาทำวีซ่าแล้วก็วันนี้มาเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลแด่ผู้อบรมก่อนสอบรวมกับอาจารย์ดร.ณัฐพลวัดสวนดอกเหมือนกันแล้วก็มีอาจารย์มาอีก2 รูปลืมชื่อไป จำชื่อไม่ได้จำหน้าคุ้นๆอยู่เป็นอาจารย์ใหม่เป็นอาจารย์ใหม่ลูกศิษย์ไปเรียนจบมาจากต่างประเทศแล้วตอนนี้มาบรรจุเป็นอาจารย์อยู่ที่วัดสวนดอกวิทยาลัยสงฆ์วิทยาเขตขอไปวิทยาเขตเชียงใหม่มจร.วิทยาเขตเชียงใหม่โอ้วันนี้มีนี่เขาเรียกอะไรโรตีมาด้วยโอ้หลายร้อยอันน่ะหลายร้อยห่ออย่างเงี้ยห่อยาวแค่นั้นนี้ เต็มทุกโต๊ะเลยโต๊ะหนึ่งเป็น7-8 อัน 4-5 อันแล้วก็อาหารอีกลูกชิ้นทอดอีกโอ้เห็นว่า80 กิโลเหมือนกันนะโอ้โห80 กิโลนี่ก็เป็นหมื่น80 กิโลนี่เป็นหมื่นบาทอ่ะเดี๋ยวก่อนมันเป็นอย่างนี้80นี่ว่าผิด8 กิโลละ80กิโลละ80มันมาหลายกิโลรวมแล้วมันเป็น10,000 กว่าบาทวันนี้เจ้าภาพหลักสบายเลยคณะสงฆ์ภาค7ไม่ต้องจ่ายเงินอะไรเลยแล้วก็อาหารการกินมีขนมมาอีกนี่แล้วก็มีน้ำลำไยนี่นะโอ้วันนี้แต่ผู้พูดไม่ได้ฉันมากเพราะว่าวันนี้ไม่ฉันข้าว7 วันหรือวันอาทิตย์หน้าเราไปฉันข้าวทีหนึ่ง7 วันฉันข้าวทีหนึ่งอันนี้กินแต่ลูกชิ้นกินต้มจืด
อะไรกินโรตีสักห่อหนึ่งโอ้โมทนาขอบคุณเป็นอย่างยิ่งวันนี้กินกันเหลือเฟือเลยจากวัดสวนดอกท่านอาจารย์ดร.ทัศน์ณัฐพลก็เป็นลูกศิษย์นี่แหละเป็นลูกศิษย์ผู้พูดนี่แหละเรื่องมันนะสอนมาโน่นเนี่ยตั้งแต่ปริญญาตรีนู่นน่ะท่านอาจารย์ดร.ณัฐพลนี่นะเพราะนั้นเป็นสามเณรมั้งโอ้เป็นพระแล้วเป็นพระแล้วนี่จบทำตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนี่จบปริญญาเอกแล้วโอ้ลูกศิษย์เก่าแก่ลูกศิษย์เก่าแก่สมัยหนุ่มนานสมัยหนุ่มนานมาแล้วน่าจะ40 กว่าปีมาแล้วนะดู20 กว่าปีเกือบ30 2536นู่น36 37นู่น36 37นู่นมาเริ่มสอนอยู่ที่วิทยาเขตเชียงใหม่นะ2536กลับจากประเทศอินเดีย2536มาก็บรรจุเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มจร.วิทยาเขตเชียงใหม่2536เนี่ยเอาละตอนนี้ก็เข้ามาสู่เนื้อหาสาระของธรรมะกันเลยเพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้ว FC เงียบหมดแล้วนี่ FC ทั้งหลายถ้าจะเข้าปิ้งหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้มัน3 ทุ่มแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน3 ทุ่ม 45จนจะ50แล้ว3 ทุ่ม 45แล้วจะ4 ทุ่มเลยเนี่ยจะ4 ทุ่มแล้ว FC เราจะหลับกันหมดเดี๋ยวต้องพูดให้ผีฟังก่อนวันนี้ พูดให้ผีฟังก่อนล่วงหน้ามา1 วันพรุ่งนี้จึงค่อยนำไปออกอากาศทางสถานีวิทยุ5 แห่งวัดพระธาตุดอยสุเทพวัดฝายหินวัดพระบาทพระพุทธบาทอุดมวัดปากทางเจริญนี่พระบาทอุดมอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่วัดปากทางเจริญอำเภอดอยหล่อแล้วก็มจร.วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง8 โมงถึง 9 โมงเช้าทุกวันเลยแต่ยกเว้นวัดดอยสุเทพเรานี่ตอน5 ทุ่ม 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนของวัดฝายหินตอนนี้ก็จากวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็เพิ่มวันอาทิตย์อีก1 วันวันอาทิตย์ถึงวันศุกร์มันบอกตาวันอาทิตย์ถึงวันศุกร์8 โมงถึง 9 โมงเช้าวันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมพระไตรปิฎกเล่มที่25อัตถกถาพระวินัยในหนังสือประกรณ์พิเศษสามมนหนังสือสามมนเล่มที่3เรียกว่าตติยสมันตปาสาธิกาเล่มที่3ตอนนี้อยู่ในโพธิกถาหน้า 4หน้า 4มหาวารวรรคหน้า 4มหาวารวรรคโอ้นี่อักษร
เมียนมาเข้ามานี่อักษรเมียนมาหรืออักษรลาวเนี่ยดูไม่ชัดตอนนี้ตาชักแย่โอ้เมียนมาอักษรเมียนมาอ่านไม่ได้ขออภัย อ่านไม่ได้มีลูกศิษย์เยอะจากประเทศพม่านี่นะสมัยสอนอยู่ที่มจร.วิทยาเขตเชียงใหม่มาจากประเทศพม่านี่เยอะเลยทั้งย่างกุ้งเนี่ยมาจากย่างกุ้งมาจากอะไรทางยะไข่ทางยะไข่นู่นนะแล้วก็ทางไทยใหญ่เชียงตุงเนี่ยทางเชียงตุงเนี่ยท่าขี้เหล็กเนี่ยนะท่าเชียงตุงท่าขี้เหล็กเนี่ยนะใช้อักษรพม่าเดิมก็เป็นอักษรของล้านนานี่แหละแต่พอไปถึงพม่าก็ไปเขียนพลิกแพลงกลมๆแล้วก็วงว่างๆอยู่นั่นข้างหน้าข้างหลัง แตกต่างออกไปเหมือนกับไปประเทศเขมรนะที่เขมรก็อักษรล้านนานี่แหละก็ไปเขียนตัวรอใส่ข้างบนถามว่าเขียนทำไมมันสวยงามหมดนะอีกอย่างหนึ่งให้มันแปลกจากอักษรล้านนานี่เรื่องของเรื่องมันตอนนี้ขอต้อนรับพี่เนติแก้วเคนโอ้ยังไม่นอนสาธุกรุงเทพกี่องศาเนาะวันนี้ เชียงใหม่ลงอีกแล้ว เชียงใหม่นี่นะลงอีกแล้ววันนี้เดี๋ยววันนี้กี่องศาแล้วนะ19 องศาท้องฟ้าแจ่มใสเลยนะนี่ดอนเปาตำบลดอนเปาอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่19 องศาอีกแล้วเมื่อวานนี้ลดลงมา21 องศาวันนี้19 องศาแสดงว่ามกรานี้น่าจะยังคงหนาวอยู่ไปจนถึงกุมภาน่าจะได้จนถึงกุมภาทางกรุงเทพก็คงจะเหมือนเดิมนะเมื่อวานนี้เห็นบอกมา31 องศา31เขตลาดบูรณะกรุงเทพมหานครฝั่งธนบุรี31 องศาโมทนาขอบคุณพี่เนติเป็นอย่างยิ่งวันก่อนหลายๆท่านเข้ามาพิกาดก็เข้ามาแล้วเดี๋ยวอีกคนหนึ่งซึ่งไม่ได้เจอกันนานเนกาเล ยังไม่นอนก็เข้ามาโอ้ยังอ่านไม่ได้นี่อักษรพม่านี่นะเมียนมาอักษรเมียนมานี่ขออภัยมีรูปเจดีเข้ามาด้วยมีรูปเจดีชเวดากองหรือมั้งโอ้สวยงามมาอันนี้อยู่ในโพธิกถาในมหาขันธกวรรคสมันตปาสาธิกาอัตถกถาพระวินัยซึ่งอยู่ในคุตทกนิกายพระสุตตันตปิฎกเล่มที่25เป็นเล่มแรกของคุตทกนิกายในจำนวน9เล่มจากเล่มที่15เป็นเล่มแรก33เป็นเล่มสุดท้ายเล่มที่26ก็นำเอาเรื่องอะไรวิมานวัตถุเปตวัตถุนำเสนออยู่ในรายการนาวาวังทองซึ่งทั้งหมดนี้83วิมาน
มีมารบนสวรรค์ตอนนี้ได้ไปแล้วประมาณ20วิมาน20 กว่าละ20 กว่าวิมานละจะ30แล้วมั้งหนึ่งเพราะว่าเขาเอาหมวดที่3แล้ววรรคที่3เอามาเรื่องโพธิกถาวันนี้ก็มาต่อบทว่ามนัสสากาสิมนัสสากาสิมนัสสากาสินี่ก็คือมนสินะแปลว่าในใจมนสิในใจกับอากาสิบวกกันมนสิกับอากาสิเป็นมนัสสากาสิมนัสสากาสินี่ก็เรียกสนธิกันมนัสสากาสิแปลว่ากระทำไว้ในใจแต่นี่ใช้กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนตรัสรู้ใหม่ๆนะอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการตรัสรู้ใหม่ๆของพระพุทธเจ้าทรงทำไว้ในพระทัยเกี่ยวกับธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงบรรลุตั้งแต่ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเป็นต้นเลยนะจนถึงกระบวนการต่างๆธรรมะ41,000 พระธรรมขันธ์ธรรมะนี่นะ41,000 พระธรรมขันธ์แล้วก็พระวินัย41,000 พระธรรมขันธ์คือ41,000 ข้อนะ41,000 ข้อวินัย41,000 ข้อรวมเป็นเดี๋ยว2 ว่าผิดไป21,000 ข้อพระวินัย21,000 ข้อพระธรรมรวมเป็น42,000แต่อภิธรรมเยอะกว่าอภิธรรมนี่ไปอีกเท่าหนึ่งเลย42,000เลยเท่ากับวินัยกับพระสูตรบวกกันน่ะ รวมแล้ว84,000 พระธรรมขันธ์84,000แล้วนี่มาดูโพธิกถาวันนี้มาถึงตอนที่พระพุทธองค์ทรงทำไว้ในใจทรงทำไว้ในพระทัยนะทำในพระทัยในอนุโลมและปฏิโลมทั้งสองนั้นพระผู้มีพระภาคได้ทรงทำในพระทัยด้วยอนุโลมด้วยประการใดเพื่อแสดงประการนี้ก่อนพระธรรมสังฆาหกาจารย์จึงกล่าวว่าอวิชชาปัจจยาสังขาราเป็นต้นคือเป็นอนุโลมว่าไปข้างหน้าถ้าปฏิโลมก็ว่าถอยหลังเหมือนกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอันนี้ว่าไปข้างหน้าเป็นอนุโลมถ้าว่าถอยหลังสัทธพุทธสัมมาสัมโตอย่างนี้วาคะพะสัตตัตโมนะงานนี่อันนี้เดี๋ยวว่าเป็นคาถานะนี่นะเป็นคาถาสำหรับเสกเป่าน้ำมนต์นี่สุดยอดเลยนะงูกัดเนี่ยเสกน้ำเพี้ยงไปอย่างนี้นะเลือดไหลออกมาเลยมันเป็นเลือดพิษงูพิษงูไหลออกมาจากรูที่กัดที่งูฉกนะงูมันฉกตรงไหนนะเสกคาถาเนี่ยว่านโมถอยหลังเนี่ยนโมปฏิโลมเนี่ยสัทธพุทธสัมมาสัมโตวาคะพะสัตตัตโมนะนี่นะแต่ต้องว่าเป็นภาษาล้านนานะไม่ว่าเป็นคำเมืองเนี่ยสัทธพุทธสัมมาสัมโตวาคะพะสัตตัตโมนะเป่าน้ำมนต์ไล่พิษงูเนี่ยโอ้สุดยอดเลยงูกัดปุ๊บนี่นะมันขึ้นมากัดตรงไหนมันจะอยู่ในเลือดนะ
ในโลกเสกคาถานี้อันนี้เขาเรียกว่าปฏิโลมว่าปฏิโลมว่าถอยหลังสัตตพุสัมมาสัมพุทโธว่ากับพระสตันโมนะนี่ เป็นคาถาเป็นกำเมืองอันนี้ได้สืบทอดมาจากพ่อคุณเป็นไข้เนี่ยเสกน้ำมนต์เนี่ยนะเสกน้ำมาให้ดื่มหายเป็นไข้อย่างนี้ก็มี แต่ต้องคนที่เรียกว่าคนที่ถือคาถาขึ้นนะคนถือขึ้นนะอย่างเรานี่มันไม่หายอ่ะ ว่ามันไม่หายอ่ะเอาไปเสกใส่พิษงูก็ไม่ออกอ่ะพิษงูก็ไม่ออกแต่พ่อของผู้พูดนี่นะวันน้อยทองวันน้อยทองนี่โอ้ใช้เนี่ยปฏิโลมนี่แหละนะโมเขาเรียกนะโมปฏิโลมหรือนะโมถอยหลังนะโมถอยหลังหรือนะโมปฏิโลมว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอันนี้เป็นอนุโลมถ้าปฏิโลมนี่ต้องว่าถอยกลับมาสัตตพุสัมมาสัมพุทโธว่ากับพระสตันโมนะนี่ พยายามเอามาใช้แต่มันไม่ได้ถือคาถาไม่ขึ้นนี่เรื่องมันนี่มามนัสสากาสิทำในได้ทำในใจได้ทำในพระทัยก็คือทำไว้ในพระทัยนะในอนุโลมและปฏิโลมทั้งสองนั้นพระผู้มีพระภาคได้ทรงทำในพระทัยด้วยอนุโลมด้วยประการใดเพื่อแสดงประการนี้ก่อนพระธรรมสังขารกาจารย์จึงกล่าวว่าอวิชชาปัจจยาสังขาราเป็นต้นคือเริ่มตั้งแต่อวิชชาไปในปฏิจจสมุปบาทอวิชชาปัจจยาสังขาราเนี่ยเริ่มต้นคืออวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารคือการปรุงแต่งกายปรุงแต่งจิตนี่นะปรุงแต่งร่างกายปรุงแต่งจิตของเรานี่นะคนเราเนี่ยที่จะเกิดมาเป็นคนได้เนี่ยต้องมีอวิชชาเป็นปัจจัยนะคือเพราะความไม่รู้กันเพราะความไม่รู้เขาเรียกว่าความหลงอวิชชานี่คือความหลงความไม่รู้ได้แก่ไม่รู้อะไรได้แก่ไม่รู้เรื่องธรรมะนี่แหละไม่รู้อริยสัจจะทำทั้งสี่ไม่รู้ในเรื่องของกิเลสทั้งสามเนี่ยราคะโทสะโมหะไม่รู้ก็เลยมีราคะโทสะโมหะเมื่อมีราคะมีความกำหนัดในกามคุณรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนี่นะก็ทำให้คนเราเนี่ยลุ่มหลงมัวเมาในเรื่องของกามคุณก็แต่งงานกันแต่งงานกันก็มีลูกออกหลานมาเนี่ย นี่แหละสังขารนี่อวิชชาเป็นปัจจัยทำให้เกิดสังขารคือร่างกายเราเนี่ยคือคนเรานี่ทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมนี่ก็คือขันธ์ห้าเนี่ยขันธ์ห้านี่มันจะเกิดมาได้เลยเพราะมีอวิชชาว่าที่รู้อวิชชาแล้วก็ไม่ประกอบอีกถ้ารู้ถ้ามีวิชชาถ้ารู้เรื่องของสังโยชน์10ประการกิเลส3ตัวใหญ่ราคะโทสะโมหะก็ละได้รู้แล้วก็ละได้ก็ไม่มีการสังขารก็ไม่เกิดโอ้ตอนนี้ขอต้อนรับโอ้นี่เดี๋ยวโอ้อาจารย์วงเจริญอาจารย์วงเจริญวงวานโอ้สาธุยังไม่หลับอันนี้เข้ามานี่คนเชียงใหม่เขานี่ละคนเชียงใหม่เขาเลยนะไปอยู่กรุงเทพตอนนี้ทำงานเกษียณแล้วเป็นปู่ของลูกหลานแล้ว อยู่กรุงเทพ
อดีตเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เมื่อก่อนเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดหมื่นเงินกองนี่โอ้ไม่ได้เจอกันนานแล้วนี่เดี๋ยวจะไปเยี่ยมนี่จะไปกรุงเทพเดี๋ยววันที่19นี่จะไปกรุงเทพเด้อวันที่19นี่ไปสอบวัดสะเกษวันที่21เสร็จแล้วดูท่าทางว่าจะต้องอยู่ทำพาสปอร์ตใหม่สักเล่มหนึ่งทำพาสปอร์ตใหม่สักเล่มปีนี้พาสปอร์ตมันจะหมดปีหน้าแต่ว่าต้นปีมันตอนนี้มันเหลืออยู่ไม่ถึงปีแล้ว 7-8 เดือนนี่มันเหลือ 7-8 เดือนเขาก็แนะนำให้ทำใหม่เลยทำใหม่ก็ได้5 ปี5 ปีนี้ก็ไปใช้หมดพอดีอาจารย์วงเจริญเดี๋ยวทำวีซ่าไปคราวนี้5 ปีไปอยู่ประเทศเอสโตเนียนู่นนะ5 ปีนี่นะหมดพาสปอร์ตพอดีเลยหมดทั้งวีซ่าทั้งพาสปอร์ต จะได้กลับมาปี2574ไปปีนี้69 70 71 72 73 74 2574กลับมามาดูวิชชาปัจจยาสังขาราเป็นอย่างนี้ไอ้ที่ว่าวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารเนี่ยสังขารคือตัวเราเนี่ยตัวเราเนี่ยรูปธรรมและนามธรรมคือขันธ์5เนี่ยนะเกิดขันธ์5นี่มานะมันเป็นเพราะอวิชชาดังที่กล่าวมาเนี่ยอวิชชาทำก็คือคนเราเนี่ยท่านหญิงท่านชายคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ยที่แต่งงานกันเนี่ยเพราะอวิชชาเนี่ยนะเพราะอวิชชาเพราะมีอวิชชาเนี่ยเพราะไม่รู้จักทุกข์ไม่รู้จักความเดือดร้อน ก็สมสู่แต่งงานกันก็เกิดลูกออกมาเนี่ยเกิดลูกออกมาเกิดสังขารออกมาต่อกันไปเรื่อยจึงเรียกว่าอวิชชาปัจจยาสังขาราเกิดสังขารแล้วก็เกิดวิญญาณอะไรนี่นามรูปสลายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปาทานภพชาติชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสนั่นเป็นเขาเรียกว่าเป็นปัจจัยนะก็ให้เกิดเป็นสิ่งที่อาศัยซึ่งกันและกันสังขารเนี่ยอาศัยวิญญาณเนี่ยก็เดี๋ยวอาศัยอวิชชาเนี่ยนั้นอวิชชาจึงเป็นก่อเกิดในคำนั้นผู้ศึกษาพึงทราบความในบททั้งปวงโดยในนี้ว่าอวิชชานั้นด้วยเป็นปัจจัยด้วยเพราะฉะนั้นชื่อว่าอวิชชาเป็นปัจจัยสังขารทั้งหลายย่อมเกิดพร้อมเพราะอวิชชาอันเป็นปัจจัยนั้นความสังเขปในบทว่ามนสากาสินี้เท่านี้ส่วนความพิสดารผู้ต้องการวินิจฉัยที่พร้อมมูลด้วยอาการทุกอย่างพึงถือเอาจากวิสุทธิมรรคสัมโมหวิโนทนีนะเป็นประกรณ์พิเศษนะคัมภีร์วิสุทธิมรรคนี่นะแล้วก็สัมโมหวิโนทนีนี่นะและอัตถกถาแห่งมหาวิพังนี่มูนิวิสุทธิมรรคสัมโมหวิโนทนีอัตถกถาแห่งมหาวิพังนี่เป็นอัตถกถาวินัยของเล่ม 1เล่ม 2เนี่ยสามมนเล่ม 1เล่ม 2พระไตรปิฎกเล่มที่1-8พระวินัยนะ1-8นี่เป็นหลักนะเป็นวินัยเป็นหลักส่วนอัตถกถาอย่างสามมนนี่นะ
เล่ม 1 เล่ม 2เนี่ยมหาวิพังค์เนี่ยมหาวิพังค์นี่มีอรรถกถาคือมี dictionary หรือพจนานุกรมท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์หลวงพ่อประยุทธ์โตบอกว่าเนี่ยมหาวิพังค์พระสัมโมหวิโนทนีหรือสมันตปาสาธิกาเนี่ยนะอะไรอัตถกถามหาวิพังค์หรือคัมภีร์วิสุทธิมรรคเนี่ยเหล่านี้เป็นอัตถกถาพระวินัยอัตถกถาธรรมเนี่ยสัมโมหวิโนทนีอัตถกถามหาวิพังค์นี่เป็นวินัยเล่ม 1 เล่ม 2ของพระไตรปิฎกเล่ม 1 ถึงเล่ม 8เล่มที่ 1 ถึงเล่มที่ 8ในพระไตรปิฎกเนี่ยนั่นเป็นหลักใหญ่แต่นี่เป็นอัตถกถาก็ในรายละเอียดที่เกี่ยวกับว่ามนสากาสิในการทำไว้ในพระทัยของพระพุทธองค์เนี่ยนะมีรายละเอียดยังไงบ้างต้องไปดูในคัมภีร์วิสุทธิมรรคสัมโมหวิโนทนีแล้วก็อัตถกถาแห่งมหาวิพังค์นะและพระผู้มีพระภาคได้ทรงทำในพระทัยโดยปฏิโลมด้วยประการใดเพื่อแสดงประการนี้ท่านจึงกล่าวว่าอวิชชายตุเววะอเสสวิราคะนิโรธาสังขารนิโรโธโอ้โหว่าก็เป็นปฏิโลมนะโน่นนะถ้าเป็นเนี่ยภาษาไทยเราก็ตั้งใจนะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาตใช่ไหมถอยจากอุปายาตโทมนัสทุกขะถอยมาอย่างนี้นะถอยมาอุปายาตแล้วก็ถอยมาทุกข์แล้วก็โสกะปริเทวะก่อนปริเทวะโสกะเนี่ยถอยมาอย่างนี้ถอยมาแล้วก็มาชาติแล้วก็ภพชาติภพแล้วก็ถอยมาอุปาทานถอยมาตัณหาถอยมาผัสสะเวทนานามรูปสลายตนะนามรูปวิญญาณสังขารแล้วก็อวิชชาอย่างนี้ถอยมาอย่างนี้ถอยมาเขาเรียกว่าปฏิโลมนะปฏิโลมถอยมาในคำนั้นพึงทราบวินิจฉัยดังนี้บทว่าอวิชชายตเวตัดบทว่าอวิชชายตุเอวะอวิชชายะก็คือความไม่รู้นะแล้วก็ตุแล้วก็เอวะอันนี้มันเป็นนิบาตเป็นนิบาตตุเอวะบทว่าอาเสสวิราคะนิโรธามีความว่าเพราะดับไม่เหลือด้วยมรรคกล่าวคือวิราคะนะท่านดับไม่เหลือไม่มีวิราคะนี่นะมีวิราคะนี่นะคือความไม่มีราคะเนี่ยเมื่อไม่มีราคะนี่ก็ไม่มีแล้วทีนี้ไม่มีการสมสู่หรือการแต่งงานกันเนี่ยไม่มีผู้หญิงผู้ชายหรือไม่มีคุณพ่อคุณแม่ที่แต่งงานกันเนี่ยนะก็ดับเรียกว่าดับต้นเหตุมันเลยดับไม่มีสังขารก็จะไม่เกิดเมื่อสังขารไม่เกิดวิญญาณจะมาจากไหนคำว่าสังขารเกิดเนี่ยหมายถึงว่าที่มันเกิดอยู่ในขันธ์หลังจากที่มีการสมสู่กันเนี่ยนะตัวสเปิร์มมาตัวชัวของผู้ชายนะสุจิเนี่ยนะแล้วก็ไปผสมกับรังไข่ของผู้หญิงที่สุกรังไข่ที่สุกเนี่ยนะเป็นก็
กลายเป็นกะละละนี่เป็นกะละละเขาเรียกว่าเป็นก้อนเนื้ออยู่ในครรภ์ของมารดาเนี่ยเสร็จแล้วก็อันนี้คือสังขารนะคือตัวสังขารนะตัวที่จะเป็นตัวตนของเราเนี่ยคืออันนี้คือสังขารแล้ววิญญาณมาอย่างไงวิญญาณนี่จะมาจากบนสวรรค์ลงมาจุติลงมาคือเคลื่อนจากบนสวรรค์ลงมาจุติลงมาแล้วก็มาปฏิสนธิในกะละละก้อนเลือดที่อยู่ในท้องของคุณแม่เนี่ยนะในครรภ์ของคุณแม่เนี่ยนะจึงจะเป็นตัวถ้าไม่มีวิญญาณเข้ามานะจิตถ้าไม่มีจิตเข้ามาเนี่ยนะมันก็จะแท้งตายเขาเรียกว่ามันแท้งออกมาเลยไม่เป็นตัวไม่เป็นคนเหมือนที่เขาเอาไปใส่หลอดแก้วไปใส่หลอดแก้วนะที่ไม่มีวิญญาณเข้านะก็ไม่เป็นคนที่นี่มีวันหนึ่งไอ้หลอดแก้วนี่มันแตกมันก็เป็นรูเนี่ยวิญญาณเข้าได้เข้าที่รูเลยนะปรากฏว่าไอ้ที่เขาเอาผสมกันแล้วไปใส่ในหลอดแก้วนั้นใช้ได้ไงเป็นตัวคนเล็กๆดิ้นนกแต๊กว่าอะไรก็มันมีจิตมีวิญญาณเข้ามาปฏิสนธิไงต่อมาเขาก็เลยเจาะรูเล็กๆเจาะรูเล็กๆเวลาเอาผสมกันเรียบร้อยไปใส่ในหลอดแก้วเจาะรูเป็นมีชีวิตแล้วก็เป็นคนแล้วก็จึงเอากลับเข้าไปไว้ในครรภ์ของผู้หญิงครรภ์ของมารดาของผู้หญิงอีกทีหนึ่งนี่เขาเรียกว่าผสมในหลอดแก้วผสมพันธุ์ในหลอดแก้วเนี่ยเป็นวิวัฒนาการสมัยใหม่เป็นวิทยาศาสตร์ผสมลูกได้โดยเอาอสุจิของผู้ชายกับของผู้หญิงเนี่ยแต่ตอนที่อสุจิของผู้หญิงก็ต้องเอาตอนที่รังไข่สุกนะหรือมีเมนนะหรือมีเมนมีประจำเดือนมานะต้องเอาตอนนั้นที่มีประจำเดือนนะเอาไปผสมกับสเปิร์มมาตัวชัวของผู้ชายนะเสร็จแล้วไปใส่ในหลอดแก้วเจาะรูเล็กๆนะเจาะรูเพื่อให้วิญญาณเข้าเพื่อให้จิตเนี่ยจิตของคนเราเนี่ยมาจากบนสวรรค์มาแล้วก็เข้าไปในรูเล็กๆถ้าไม่มีรูไม่ได้เพราะเขาทำอยู่หลายวันเขาทดลองใส่ดูหลายวันมันไม่เป็นมันเสียไปหมดมีวันหนึ่งมันแตกอย่างว่านะมันแตกแล้วเขาก็ไม่ได้สังเกตนะพอมันแตกมันมีชีวิตอยู่นี่มันดิ้นดอกแดกแล้วเขาก็มาตรวจดูมันแตกนี่เองมันแตกแล้วมันแสดงว่ามันมีรูจะวิญญาณเข้าไปได้ต่อมาเขาก็เจาะรูเขาก็ใส่แล้วก็เจาะรูเล็กๆเจาะรูเล็กๆเป็นหมดเลยได้รับความสำเร็จผสมพันธุ์จากในหลอดแก้วเสร็จแล้วก็เอาไปฝากไว้ในครรภ์ของมารดาของผู้หญิงอีกทีหนึ่งโตขึ้นก็คลอดออกมาเป็นคนเป็นสังขารแต่คราวนี้อเสสวิลาคะนิโรโทอนิโรธาสังขารนิโรโทอวิชชายตเวเสสวิลาคะนิโรโทนี่หมายถึงว่าอวิชชาเนี่ยมันดับดับเพราะอะไรเพราะดับวิราคะคือไม่มีความใคร่ไม่มีความกำหนัดเพราะผู้หญิงผู้ชายถ้าไม่มีความใคร่ไม่มีความกำหนัดก็ไม่ผสมพันธุ์กันเนี่ยไม่ไปสมสู่กัน
เพราะอะไรถ้ามีความใคร่มีความกำหนัดก็จึงไปผสมพันธุ์กันไปอยู่ร่วมกันผสมพันธุ์กันที่เกิดสังขารนี้ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมมันเป็นอย่างนี้แต่พอมันดับอย่างนี้ดับไม่เหลือเลยเนี่ยอเสสวิราคานิโรโทอุทาสังขารนิโรโทนี่นะในคำนั้นพึงทราบวินิจฉัยว่าไม่ทราบวินิจฉัยดังนี้เนี่ยเพราะดับไม่เหลือแห่งไม่ดับไม่เหลือด้วยมรรคกล่าวคือวิราคะเนี่ยบทว่าสังขารนิโรโทได้แก่ความดับคือความไม่เกิดขึ้นแห่งสังขารทั้งหลายก็แลเพื่อแสดงว่าความดับแห่งวิญญาณจะมีก็เพราะดับแห่งสังขารทั้งหลายก็ในดับไปแล้วอย่างนั้นและธรรมทั้งหลายมีนามรูปเป็นต้นจะเป็นธรรมที่ดับดีแล้วทีเดียวก็เพราะดับแห่งธรรมทั้งหลายมีวิญญาณเป็นต้นท่านจึงกล่าวว่าคำว่าสังขารนิโรธาวิญญาณนิโรโทเป็นต้นแล้วกล่าวคำว่ากองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เป็นอันดับไปด้วยประการฉะนี้เพราะฉะนั้นต้องอวิชชาดับอวิชชาดับแล้วสังขารก็ดับสังขารดับว่าวิญญาณก็ดับมันดับยังไงมันไม่มีไม่มีอวิชชาแล้วมันก็ไม่มีการสมสู่กันอย่างว่าไม่มีราคะไม่มีความกำหนัดไม่มีตัณหาความใคร่ความอยากความต้องการทางเพศทางใจจิตไม่มีจิตไม่มีราคะไม่มีความกำหนัดก็ไม่ส่องเสพไม่ผสมพันธุ์นี่มันจึงกลายเป็นดับเพราะฉะนั้นอันที่ดับอันแรกนั่นก็คือต้องดับราคะนี่แหละมันจึงจะไม่มีสังขารไม่มีวิญญาณไม่มีนามรูปสลายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปาทานภพชาติดับหมดไม่มีต้นไม่มีมันจะมีได้ยังไงสังขารไม่มีแล้วอย่างอื่นมันก็ไม่มีไม่มีอันนี้เรียกว่าปัจจัยาการพุทธองค์ทรงลำพึงเรียกว่าโพธิกัดอยู่ในโพธิกถาตอนที่ตรัสรู้ใหม่ๆนะตอนนี้ตรัสรู้ใหม่ๆในบทเหล่านั้นบทว่าเกวรัสสะได้แก่ทั้งมวลหรือล้วนความใจความว่าปราศจากสัตว์นี่เมื่อดับแล้วก็ไม่มีแล้วคำว่าสัตว์ก็ไม่มีแล้วไอ้กละไม่มีไงแล้วสัตว์จะเกิดมาได้ยังไงไม่มีเกิดมาแล้วจึงเรียกว่ามันดับนี่แต่ถ้ามีเนี่ยถ้ายังมีอวิชชาคือความไม่รู้ลุ่มหลงมัวเมาผู้หญิงผู้ชายก็มีเพศสัมพันธ์กันสังขารก็เกิดมาเพราะอวิชชานี่แต่ถ้ามีวิชชาเมื่อไหร่อวิชชาดับไปเหลือแต่วิชชาเนี่ยนะก็จะไม่มีราคะไม่มีความใคร่ไม่มีความกำหนัดก็หมดเชื้อในการที่จะไปผสมพันธุ์กันสองบทว่านิโรโทโหติมีความว่าความไม่เกิดย่อมมีก็มีความไม่เกิดมีเกิดขึ้นสองบทว่าเอตมัตถังวิทิตวามีความว่าเนื้อความนี้ใดที่พระธรรมสังฆาจารย์กล่าวว่ากองทุกข์มีสังขารเป็นต้นเป็นอันเกิดขึ้นด้วยอำนาจแห่งปัจจัยมีวิชชาเป็นต้นและ
เป็นอันดับไปด้วยอำนาจดับแห่งปัจจัยมีอวิชชาเป็นต้นคืออวิชชาดับดังนี้ทรงทราบเนื้อความนั้นด้วยอาการทั้งปวงหมายถึงพุทธองค์นะพุทธองค์พิจารณา49วันนะใน49วันเนี่ยที่ละแห่งละ7วัน7วัน7วัน7แห่งเนี่ยตั้งแต่โคนต้นโพพฤกษ์แล้วก็ที่จงกรมที่คละเจดีย์รัตนคละเจดีย์อะไรต่างๆอาชวรนิโคตราชายตนะจนถึงสมุจลินที่ละ7วัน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 รวมแล้ว49วันพิจารณานี่แหละพิจารณาสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสรู้นี่คือเหตุเกิดแห่งสังขารเหตุเกิดแห่งสังขารที่พระองค์ตรัสรู้ก็คือปฏิจจสมุปบาทนี่แหละสืบเนื่องมาจากอริยสัจสี่ดับเขาให้รู้อริยสัจสี่รู้ทุกข์รู้สาเหตุของความทุกข์หรือการดับทุกข์แล้วก็รู้มรรคมีองค์8ที่ปฏิบัติได้นำเข้าไปสู่การดับทุกข์นี่เห็นไหมที่สิ่งที่พระพุทธองค์ตรัสรู้ใต้ต้นโพเนี่ยคืออันนี้คืออริยสัจสี่นี้แล้วก็ปฏิจจสมุปบาทไอ้ที่มันตามมาเป็นกระบวนก็คือธาตุ4ขันธ์5สติปัฏฐาน4พวกนี้นะเป็นกระบวนการที่พุทธองค์ทรงทราบก็ทรงพิจารณา49วัน49วันตรงนั้นตรงนี้ที่ละ7วัน7วัน7วันน่ะที่ว่าไม่ฉันข้าวไม่ฉันอะไรนะอิ่มมัทุปายาตที่นางสุชาดาถวายจานเดียวแค่นั้นนะอยู่ได้49วันพอพ้น49วันแล้วรับสตุผงสตุก้อนของพ่อค้า2คนนะที่ได้เส้นผมมา2เส้นแล้วมาสร้างเจดีย์ที่วัดสเวดากองเนี่ยที่พม่าเนี่ยตะปุษะกับพันธิกะ2คนเป็นพ่อค้าไปขายของที่ประเทศอินเดียชมพูทวีปสมัยนั้นนะเห็นพระพุทธเจ้าออกจากสมาบัติใหม่ๆพระเจ้าออกจากสมาบัติใหม่ๆโอ้หิวข้าวพระเจ้าถ้าจะหิวข้าวหน้าดำหน้าแดงละเอาข้าวสตุผงสตุก้อนเนี่ยนะให้ถวายพุทธองค์หลังจากที่พุทธองค์จากสมาบัติ49วันนะ2คนนี่แหละไปถวายพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้าก็ดึงเส้นผมเนี่ย1เส้นให้ตะปุษะ1เส้นให้พันลิกะเอาไปว่างั้นในนิเกศา2คนนี้ได้พระเกศาของพระพุทธองค์เอามาบรรจุไว้ในสเวดากองเนี่ยพระธาตุตะกุ่งที่เมืองย่างกุ้งประเทศพม่าเนี่ยนั่นน่ะเอามาสมัยนั้นนะโอ้สมัยพระพุทธองค์ตรัสรู้ใหม่ๆนำมาอาจารย์วงเจริญอาจารย์วงเจริญนี่รู้ดีเป็นเนติด้วยโอ้นี่รู้ดีเกี่ยวกับเรื่องโพธิกถานี่นะในหนังสือปฐมสมโพธิในหนังสือโพธิกถาหนังสืออะไรที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยสมันตปาสาธิกาวิสุทธิมรรคสัมโมหวิโนทนีอัตถกถามหาวิพังค์อัตถกถามหาวิพังค์นี่รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้มันจะมีอยู่ในหนังสือ3เล่มนี้ดูไปดูมาหมดเวลาโอ้โหดนาเป็นอย่างยิ่ง
กับอาจารย์วงเจริญวงวานเป็นท่านสุดท้ายเข้ามาสู่เส้นชัยของรายการในวันนี้โอ้โมทนาเป็นอย่างยิ่งวันนี้เล่าถึงแค่นี้ก่อนต้นเหตุที่ทำให้เกิดสังขารเรานี่นะเรื่องมันนี่นะอยู่ในโพธิกถานะใครต้องการอยากจะทราบรายละเอียดให้ไปอ่านคัมภีร์วิสุทธิมรรคไปอ่านสัมโมหวิโนทนีแล้วก็มหาวิพังค์นะมหาวิพังค์นี่ก็เป็นคัมภีร์เกี่ยวกับพระวินัยเป็นคัมภีร์เกี่ยวกับพระวินัยวันนี้อรรถกถาพระวินัยจากสามมนต์เล่มที่3เรียกว่าตัตติยสมันตปาสาธิกาเล่มที่3มหาวัคมหาวัควรรณนาโพธิกถาในหัวข้อโพธิกถาวันนี้ยังอยู่ในหัวข้อโพธิกถาก่อนเสร็จแล้วจะได้ว่าในเรื่องต่างๆต่อไปยังมีอีกหลายเรื่องหลายราวจะได้ว่าย้อนหลังไปสมัยอยู่ใต้ต้นอัชฌปารณิโคตอยู่ใต้ต้นโพอยู่ที่จงกรมที่ละ7 วันมีอะไรบ้างทำอะไรบ้างรายละเอียดจะบอกหลังจากที่พุทธองค์ตรัสรู้ใหม่ๆในระยะ49 วันที่พระพุทธองค์เข้าฌานสมาบัติทำสมาธิภาวนาเพ่งระลึกถึงธรรมะที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้มีอริยสัจ4เป็นต้นเลยนะโดยเฉพาะก็ปฏิจจสมุปบาทนี่ที่มันเป็นปัจจัยอาศัยซึ่งกันและกันสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีอย่างนี้นะมีอวิชชาเป็นเริ่มแรกเป็นเริ่มต้นนั่น49 วันนี่พระพุทธองค์หลังจากตรัสรู้นี่ไม่ได้ทำอะไรพิจารณาธรรมที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้นี่นะไอ้ปฏิจจสมุปบาทนี่แหละทั้งสายเกิดทั้งสายดับสายดับก็นี่อเสสวิราคะนิโรโธนี่อวิชชายัตโตเวอเสสวิราคะนิโรโธสายอันนี้สายดับสายเกิดก็อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังวิญญาณังปัจจยานามรูปังวิญญาณังสลายตนะปัสสะเวทนาธาตุอุปาทานว่าไปไอ้สายดับนี่ก็เหมือนกันก็เริ่มดับตั้งแต่อวิชชาเนี่ยอวิชชายัตโตเวอเสสวิราคะนิโรธเพราะว่าไม่มีราคะอวิชชามันจึงดับถ้ายังมีราคะอยู่ก็ผสมกันต่อไปไม่รู้เรื่องอะไรมารู้ขี้รู้ตดอะไรก็มีเพศสัมพันธ์แต่งงานกันมีลูกออกหลานนี่เหมือนนี่ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนี่ เพราะอวิชชาเนี่ยเรื่องมันเอาละเมื่อวันนี้หมดเวลาก็ต้องขอมาข้อคิดท้ายรายการวันนี้ได้จากพลตรีนเรศจิตรักท่านในคนของเรานี่นะเขียนบทประพันธ์ไว้ว่าปีเก่าหนอก่อกรรมนำวิบัติให้ปวงสัตว์เวียนวงในสงสารสร้างบาปกรรมทำชั่วเป็นตัวมารคอยล้างผลาญหมู่สัตว์เป็นอัตราต่างเดือดร้อนดิ้นรนกังวลวุ่นทั้งบาปบุญผูกพันด้วยตัณหาที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยตัณหาราคะอะไรเนี่ยนะมีทุกข์บ้างสุขบ้างไม่สั่งสาปีใหม่ยาก่อกรรมนำบันดาลขอบคุณท่านนายพลนเรศจิตรักไว้ณที่นี้เป็นอย่างยิ่งค
ขอนำพระไตรปิฎกลอยฟ้าไปจากผู้ฟังทั้งหลายในโลกล่าวันต่อไปจะได้จรย้อนกลับมาสู่สถานีใหม่ให้ท่านฟังอย่าลืมเปิดวิทยุหรือเครื่องรับโทรศัพท์โมบายคอมพิวเตอร์ผัง YouTube เฟซเพจไลน์ให้ดังๆเพื่อชมฟังรายการวันต่อไปขอทุกท่านมีความสุขทุกคืนวันนำธรรมะประกอบการงานทั้งหลายเช่นขยันทำงานทางวาจากายใจขวนขวายกิจการงานนานาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เว้นสิ่งที่มีโทษโหดเยี่ยงสาประกอบแต่กรรมดีมีราคาแสวงหาเงินทองครองใจคนเสียสละพลทรัพย์นับมากน้อยไม่ให้ล้านก็ให้ร้อยไม่ด้อยผลเอื้อคนรวยช่วยคนยากฝากคนจนให้ทุกคนเท่ากันมาตรฐานเดียวขอเจริญพรพึงอบรมเรื่องการเทศนา การเขียน การค้นคว้าซึ่งอาจจะเป็นเรื่องเฉพาะตัวแต่ก็สามารถฝึกขึ้นมาได้ถ้ามีโอกาสมาก็นิมนต์มานะเราก็ได้ไปร่วมวันที่23แต่พอดีมันก็เอานั่นอยู่บนเก่าเนี่ยคล้ายๆกับมีการบวงสรวงนะสมเด็จพระเจ้าตักสินมหาราชเนี่ยอันนี้พระเจ้าตักสินมหาราชแล้วเราจะต้องฟังคำเนี่ยตีบนกล่าวว่าไอ้เนี่ยสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยพ่อชื่นชมเนี่ยพ่อชื่นชมอันนี้ก็เรียกว่าเนี่ยเป็นการชื่นชมในการปฏิบัติของพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยเราเนี่ยไอ้นี่เราระลึกถึงแล้วก็เนี่ยเราก็เนี่ยไปร่วมในการไอ้ตีเป็นกันจะเป็นกันนั่นนะบวงสรวงหรือว่านี่แหละบวงสรวงพระเจ้าตักสินมหาราชเนี่ยเราก็นั่นดูแล้วแล้วก็เราได้ไปร่วมในกันนั้นแล้วเราก็ภูมิใจแล้วเราได้ไปร่วมบนนั้นเป็นเอาพระเจ้าตักสินมาเอาไว้ที่พุทธมณฑลอันนี้เราก็นี่ทำเนี่ยเมื่อแล้วนี่เหมือนเอาทำพุทธคุณสังฆาโลกเอามาเมื่อแล้วเนี่ยเอาเทศนาพุทธคุณสังฆาโลกแล้ววันนี้ก็จะเอาเนี่ยทำนะทางสายเอกของ
อาจารย์ทองหรือว่าพระไอ้นะพระเนี่ยเป็นเนี่ยอาจารย์ทองเนี่ยเป็นทำเรียกว่าทางสายเอกนะทางสายเอกเป็นเอาพิมพ์เป็นหนังสือเพื่อจะได้เผยแพร่เนี่ยอย่างเนี้ยกันตะกี้เราได้ฟังรายการของหลวงพ่ออย่างนี้เป็นเอาออกเนี่ยเป็นเอาธรรมะออกเรียกว่าออกเอาออกแบบง่ายๆนะคือว่าเป็นว่าเราอันเนี้ยเราต้องเข้าใจว่าเนี่ยคนเราเนี่ยสมมุติสัจจะแล้วก็ปรมัตถสัจจะเนี่ยถ้าเราบ่มีสมมุติเราก็จะเรียกว่าคนนั้นคนนี้มันบ่ฮู้ว่าเป็นไผเนี่ยถ้ามันมีสมมุติเสียว่าชื่อนั้นชื่อนี้มันก็เป็นกันเรียกง่ายแล้วก็เราต้องเข้าใจว่าสมมุติและปรมัตถ์เนี่ยปรมัตถ์แล้วมันบ่มีภัยแล้วบ่มีภัยเป็นตัวเป็นนั้นอย่างนั้นอย่างนี้แหละแต่เราต้องเข้าใจในเนี่ยถ้าเข้าใจอย่างนี้แหละเกิดประสบการณ์ต่างๆเราก็จะแก้ปัญหาต่างๆได้แก้ปัญหาเรียกว่ามันบางทีมันก็มันบ่เข้าใจมันก็เป็นอัตตานะถ้ามันเข้าใจก็เป็นอนัตตามันมาใจตัวใจตนอันนี้สมมุติสัจจะกับปรมัตถสัจจะนี่นะอันนี้เราฟังธรรมเนี่ยบางทีว่าอาจจะว่ามันทำมันสูงแต่ว่ามันก็บ่สูงเลยนะเอามันก็ง่ายๆนะเอาง่ายๆนะสมมุติกับปรมัตถ์เนี่ยถ้ามันเราเอาปรมัตถ์อย่างเดียวเราก็บ่รู้ว่าไผเป็นไผจะเรียกคนนั้นคนนี้มันก็เรียกมาได้ถ้ามันมีสมมุติมันก็เรียกได้ว่าคนนั้นคนนี้อันนี้เราฟังดูแล้วก็เนี่ยเราต้องเข้าใจง่ายๆนะธรรมะคำสั่งสอนของอันนี้เป็นเป็นเป็นนั่นนะเป็นเข้าใจในหลักธรรมในนั้นนี่แล้ววันนี้ก็จะเอานี่แหละเรียกว่าธรรมนะที่ทำให้เราเนี่ยตรัสรู้นี่นะทำให้เราเป็นเหตุให้เราตรัสรู้เนี่ยมีสติปัฏฐานสี่นะสติปัฏฐานสี่นี่นะมีอยู่ในพองในยุบในพองในยุบได้อย่างไรการกำหนดพองหนอยุบหนอเนี่ยเป็นกายานุปัสสนาสติปัฏฐานกำหนดความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นเป็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานการกำหนดความคิด ที่เกิดขึ้นเป็นจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานการกำหนดนิวรณ์ห้าที่เกิดขึ้นเป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานสติปัฏฐานสี่นะมีอยู่สติปัฏฐานสี่จึงมีอยู่ในพองในยุบด้วยอาการอย่างนี้นะอันนี้ธรรมที่จะทำให้เราเป็นผู้รู้นะเป็นผู้รู้นะต้องสติปัฏฐานสี่นะแล้วอันนี้เราก็ต้องแนะนำในกายของเราเนี่ยกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานสติปัฏฐานสี่เนี่ยนี่เราจะต้องศึกษาให้มันเข้าใจในตัวของเราในร่างกายของเราเนี่ยแล้วก็ต่อไปก็คือสัมมัปปทานสี่นะสัมมัปปทานสี่มีอยู่ในพองในยุบได้อย่างไร
การสำรวมระวังในการกำหนดเป็นสังวรประทานเมื่อมีกำหนดอยู่แล้วกิเลสก็เกิดไม่ได้เป็นปหานประทานเป็นปหานประทานกำหนดจิตอยู่ในการปฏิบัติเป็นภาวนาเป็นภาวนาประทานการรักษาอารมณ์ไม่ให้ฟุ้งไม่ให้ฟุ้งด้วยสติเป็นอนุลักษณาประทานสัมมัปประธานสี่จึงมีอยู่ในพองในยุบด้วยอาการอย่างนี้นะในสัมมัปประธานสี่นี่ก็จะเป็นเหตุให้เรารู้ได้นะสังวรประธานประหารประธานภาวนาประธานอนุลักษณาประธานอันนี้สัมมัปประธานสี่นี่มันมีอยู่นะเป็นธรรมที่จะทำให้เรารู้เนี่ยสปพอเนี่ยสก็คือสังวรประธานเนี่ยปก็คือประหารประธานเนี่ยพก็คือภาวนาประธานก็คืออนุลักษณาประธานเนี่ยนี่สัมมัปประธานสี่เนี่ยเราก็ต้องเอามาพิจารณาเป็นว่า เป็นเหตุตัดนิวรณ์ต่างๆแล้วนิวรณ์นี่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยเนี่ยคือสังวรปก็คือประหารพก็คือภาวนาก็คืออนุลักษณาอันนี้นะก็เป็นทางที่จะทำให้เรารู้ตรัสรู้แล้วก็อิทธิบาทสี่มีอยู่ในพองยุบได้อย่างไรความพอใจในการปฏิบัติเป็นสันทะอิทธิบาทสี่นะความพอใจในการปฏิบัติเป็นสันทะความภาคเพียรในการปฏิบัติเป็นวิริยะความเอาใจใส่ในการกำหนดอารมณ์เป็นจิตตะความตริตรองพิจารณาพิจารณาเหตุผลในการกำหนดเป็นวิมังสาอิทธิบาทสี่เนี่ยจึงมีอยู่ในพองในยุบด้วยอาการอย่างนี้นะอันนี้เราเรียกสติปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่นะเป็นธรรมที่จะทำให้เรามีความสำเร็จนะมีเนี่ยฉันทะแล้วก็มีวิริยะมีจิตตะมีวิมังสาเนี่ยสันทะวิริยะจิตตะวิมังสานี่อิทธิบาทสี่เนี่ยก็จะเป็นเหตุให้เราได้สำเร็จได้รู้ได้เข้าใจอิทธิบาทเนี่ยคือสันทะเราต้องมีความพอใจวิริยะนี่เราต้องมีความพยายามจิตตะนี่ก็เอาใจฝักใฝ่ในสิ่งนั้นวิมังสากับพิจารณาเหตุผลในสิ่งนั้นอันนี้อิทธิบาทสี่นะแล้วก็อินทรีย์ห้านะอินทรีย์ห้าเนี่ยนะมันมีอยู่ในพองยุบได้อย่างไรนะอินทรีย์ห้านี่นะอินทรีย์คือความเป็นใหญ่ในหน้าที่ของตนเมื่อเข้าไปทำหน้าที่ในทางปฏิบัติก็จะ
ก็จะเจาะลึกเข้าไปนะอินทรีย์ห้าเนี่ยการทรงใจให้อยู่ในรูปและนามเป็นในนามรูปนามปัจจุบันเนี่ยคือเนี่ยอินทรีย์ห้าเนี่ยนะอินทรีย์ก็คือความเป็นใหญ่นะคือศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นสัตทินรีนะสัตทินรีศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นสัตทินรีการตั้งใจเพื่อต่อเนื่องกันในอันตั้งใจต่อเนื่องกันไม่คุยไม่อ่านหนังสือนะไม่นอนมากไม่อ่านแต่ปฏิบัติให้มากไม่นอนมากแต่ปฏิบัติให้มากเป็นวิริยินทรีย์นะเป็นวิริยินทรีย์คือความเป็นใหญ่ในความพยายามนะเป็นความเป็นใหญ่ในความพยายามมีความระลึกรู้ก่อนรูปนามและรูปนามจะเคลื่อนที่เป็นสตินสีสติหรือสติสีนี่มันก่อนมันจะเคลื่อนนะจะอย่างจะซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอเนี่ยอันนี้ก่อนจะที่มันจะเคลื่อนเนี่ยเขาก็มีสตินสีนี่คือมีสติอยู่ทุกขณะนั่นแหละการผูกจิตไม่ให้เผลอจากรูปนามจิตจับอยู่ในอารมณ์ใดให้ยึดมั่นอารมณ์นั้นเป็นสัมมาทินสีคือความตั้งใจมันนะอันนี้เป็นสตินสีแล้วก็ปัญญารู้ปัจจุบันรู้รูปนามรู้พระไตรลักษณ์รู้วิปัสสนาปัญญารู้มรรคผลนิพพานอันนี้เป็นปัญญินทรีย์นะอินทรีย์ห้าเนี่ยอยู่อินทรีย์ห้าจึงมีอยู่ในพองในยุบด้วยอาการอย่างนี้อันนี้อินทรีย์ห้านะอินทรีย์ห้านี่ก็คือจะว่าแล้วก็มีเนี่ยความเป็นใหญ่นะความเป็นใหญ่อันนี้เพิ่นบอกว่าสัตตินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาทินทรีย์และปัญญินทรีย์เนี่ยอันนี้นะอินทรีย์ห้าแต่เรานั้นดูที่ว่าอินทรีย์ห้านะก็คืออินทรีย์หกนะก็ว่าอินทรีย์หกของอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายและใจอันนี้ก็เรียกว่าอินทรีย์หกเนี่ยคืออันนี้ความเป็นใหญ่ในหน้าที่ของแต่ละอย่างนะตาก็มีหน้าที่ในความเป็นใหญ่ในการเห็นหูก็มีหน้าที่ในความเป็นใหญ่ในการฟังจมูกก็มีความเป็นใหญ่ในการดมกลิ่นลิ้นมีความเป็นใหญ่ในการลิ้มรสโผฏฐัพพะก็มีกายก็มีความเป็นใหญ่ในการกระทบเรียกว่าโผฏฐัพพะอินอันนี้เรียกว่าแล้วก็ใจก็มีความเป็นใหญ่ในการรับรู้อารมณ์ต่างๆอันนี้เรียกว่าอินทรีย์
อินทรีย์ห้านะว่าอินทรีย์ห้าตาหูจมูกลิ้นกายใจนะอันนั้นเป็นมีความเป็นใหญ่ในแต่ละหน้าที่เพราะว่ามันตาก็มีความเป็นใหญ่ในการเห็นรูปหูก็มีความเป็นใหญ่ในการฟังจมูกก็มีความเป็นใหญ่ในการดมกลิ่นลิ้นก็มีความเป็นใหญ่ในการลิ้มรสกายก็มีความเป็นใหญ่ในการกระทบโผฏฐัพพะจิตใจก็มีความเป็นใหญ่ในการรู้อารมณ์ต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เรียกว่าเป็นเรียกว่าอินทรีย์ห้านะอินทรีย์ห้านะถ้าอินทรีย์ของเรานี่มีความแก่กล้าเนี่ยมันก็จะสามารถรู้ได้รู้นั่นต่างๆเนี่ยรู้อารมณ์ต่างๆเนี่ยเพราะว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันมีความเป็นใหญ่ของมันแต่เราก็ต้องมีสติในการรู้นะตาก็มีสติรู้หูก็มีสติรู้จมูกก็มีสติรู้ลิ้นก็มีสติรู้กายก็มีสติรู้และใจก็มีสติรู้เนี่ยถ้ามีอันนี้อินทรีย์แก่กล้านี่แหละมันก็จะทำให้เรารู้ได้รู้แล้วก็เข้าใจในการรู้นั้นนี่เรียกว่าเนี่ยเป็นว่าอินทรีย์มันแก่กล้าแล้วก็สามารถที่จะทำให้ตรัสรู้ได้อินทรีย์บ่แก่กล้านี่ก็ตาก็อยากจะเห็นจะเห็นสวยงามพ่องบ่สวยงามพ่องตาเนี่ยเห็นแล้วเราก็บางทีเราก็ไปติดในสิ่งเราเห็นเนี่ยเราก็เนี่ยเรียกว่าบ่ได้พิจารณาโดยใจสติปัญญาในการเห็นอันนี้ก็เรียกว่าถ้าเราบ่ได้พิจารณาเนี่ยก็เรียกว่ามันบ่เข้าใจแล้วมันก็บ่เป็นเหตุอาจจะรู้เอาพิจารณาสติปัฏฐานแล้วเราก็จะเข้าใจโดยจะเข้าใจในการเห็นในการได้ยินได้ฟังในการดมกลิ่นในการลิ้มรสในการกระทบโผฏฐัพพะในการรู้ธรรมารมณ์ที่มันเกิดขึ้นในอินทรีย์ของเราเนี่ยอินทรีย์แก่กล้าแล้วก็สามารถที่จะทำให้เรารู้ได้นะรู้สิ่งต่างๆเนี่ยอันนี้อินทรีย์ถ้ามันมีอินทรีย์แก่กล้าแล้วก็สามารถจะทำให้เรารู้ได้อันนี้อินทรีย์เนี่ยศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นสัจจินทรีย์การตั้งใจทำให้ต่อเนื่องกันไม่คุยไม่อ่านหนังสือไม่นอนนานมากแต่ปฏิบัติให้มากอันนี้ก็เป็นวิริยินทรีย์นะมีความพยายามวิริยินทรีย์มีความระลึกรู้ก่อนรูปนามจะเคลื่อนที่เป็นสตินทรีย์เป็นสตินทรีย์คือมีสตินะการผูกจิตไม่ให้เผลอจากรูปนามจิตจับอยู่ในอารมณ์ในอารมณ์ใดให้ยึดมั่นในอารมณ์นั้นอันนี้เรียกว่าสัมมาทินทรีย์นะ
อันนี้เรียกว่าปัญญารู้ปัจจุบัน รู้รูปนามรู้พระไตรลักษณ์รู้วิปัสสนาปัญญา รู้มรรครู้ผลรู้นิพพาน อันนี้เป็นปัญญินทรีย์อินทรีย์ห้าเนี่ยจึงมีอยู่ในพองในยุบด้วยอาการอย่างนี้นะ แล้วก็พละห้าก็มีอยู่ในพองในยุบได้อย่างไรพละห้าก็คือเนี่ยทำอันเป็นกำลังห้าประการในความเชื่อความเชื่อมั่นใจในการปฏิบัติ อันนี้เป็นศรัทธาเป็นความเชื่อนี่เป็นศรัทธาความภาคเพียรในการปฏิบัติ อันนี้เป็นวิริยะเป็นพละนี่เป็นกำลังนะมีศรัทธามีวิริยะและความระลึกรู้อยู่ในการปฏิบัติ อันนี้เป็นสติเป็นสติพละห้านี่แล้วก็ความตั้งใจแน่วแน่ในอารมณ์ที่กำหนดเป็นสมาธิจิตที่เข้าไปรู้เท่าทันในอารมณ์เป็นปัญญาพละห้านี่ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเนี่ยพละห้าจึงมีอยู่ในพองในยุบด้วยอาการอย่างนี้โพชฌงค์เจ็ดมีอยู่ในพองในยุบได้อย่างไรเมื่อเราปฏิบัติสติปัฏฐานสี่แล้วเป็นสติโพชฌงค์เจ็ดเป็นเรื่องเมื่อเราปฏิบัติในสติปัฏฐานสี่แล้วเป็นสติเมื่อสติเกิดการวิจัยในสภาวะธรรมก็เกิดเป็นธรรมวิจัยอันนี้สติแล้วก็ธรรมวิจัยเมื่อธรรมวิจัยเกิดความเพียรพยายามก็เกิดเป็นวิริยะวิจัยนะเป็นวิริยะเมื่อวิริยะเกิดความอิ่มใจก็เกิดปิติอันนี้โพชฌงค์เจ็ดนะแล้วก็เมื่อปิติเกิดความสงบก็เกิดเป็นปัสสัทธิเป็นปัสสัทธิเมื่อปัสสัทธิเกิดความตั้งใจความตั้งใจมั่นก็เกิดเป็นสมาธิเมื่อสมาธิเกิดความวางเฉยก็เกิดอันนี้เป็นอุเบกขาโพชฌงค์เจ็ดจึงอยู่ในพองในยุบด้วยอาการอย่างนี้อันนี้
อุเบกขาในที่นี้ก็เป็นก็เช่นเดียวกันกับอุเบกขาในสังขารลุเบกขาญาณมีสภาวะเป็นอันเดียวกันเหมือนแม่น้ำปิงกับแม่น้ำวังก็มีน้ำอย่างเดียวกันแต่อยู่คนละที่เท่านั้นส่วนสภาวะนั้นเป็นอันเดียวกันโพชฌงค์เมื่อโพชฌงค์เจ็ดเกิดขึ้นแล้วมรรคมีองค์แปดก็จะก็เกิดขึ้นคือเกิดมาตั้งแต่เริ่มปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาดังกล่าวมาแล้วข้างต้นนั่นแหละนะอันนี้เรื่องเนี่ยอันนี้เรื่องเกี่ยวกับจะทำให้เรารู้จะทำให้เราเข้าใจนะอันนี้สติปัฏฐานสี่สมัปปทานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดมรรคมีองค์แปดนี่นะอันนี้เป็นทางที่จะทำให้เรารู้อันนี้เรื่องเมื่อแล้วนี่เราก็เอาทำคล้ายๆเอาพุทธคุณสังฆาโลกนี่มาเทศนาแต่ว่าไอ้นี่แหละตอนท้ายของธรรมพุทธกูลสังฆาโลกเนี่ยสังโฆอุชุปฏิปันโนสาวกสาวกโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะอาทิตังจัตตาลิปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาปุคลานิเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกัลละนิโยอนุตตลังปุญญเขตตังโลกัสสาติอันนี้นะแล้วก็มีอยู่ในบทสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้วอุชุสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอายะทิทังจัตตาลิปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกัลละนิโยอนุตตลังปุญญเขตตังโลกัสสาตินี่นะมันมีอยู่ในท้ายนะในท้ายแล้วก็มียันทุนนิมิตตังอวะมังคลัญเจโยจามนะโปสะกุนัสสะสัทโธปปะกะโหทุสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวะมังคลัญเจโยจามนะโปสะกุนัสสะสัทโธปปะกะโหทุสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวะมังคลัญเจโยจามนะโปสะกุนัสสะสัทโธปปะกะโหทุสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุอันนี้ยัน
อันนี้แล้วก็มีไอ้สังโฆสังคานุภาเวนะวินาสัมเวนตุทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพโหตุสัพเพปิอปานิโนปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปัฏฐังปุญญสัมปัฏฐังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาหานังทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพตาภาวนาพิลตาโหนตุโหภาวนาพิลตาพัลสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพตาสักกัตวาพุทธลัตตนังโอสัทถังอุตตมังวลังหิตังเทวมนุษสานังพุทธเตเชนะสุทินานัจจันตุปัตถวาสเปตุขาวูปสเมนตุเตสักกัตวาธรรมลัตตนังโอสัทถังอุตตมังวลังอุตตมังสักกัตวาธรรมลัตตนังโอสัทถังอุตตมังวลังอุตตมังวลังหุตตมังวลังหิตังเทวมนุษสานังปลิลาหูปสัมมนังธรรมเตเชนะสุทินานัสสันตุปัตถวาสเปพยาวูปสเมนตุเตสักกัตวาสังฆลัตตนังโอสัทถังอุตตมังวลังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเตเชนะสุทินานัสสันตุปัตถวาสเปโลกาวูปสเมนตุเตนะอันนี้นะมันมีท้ายในพุทธคุณนะแล้วก็ทิลิโอตตปะสัมปันนาสุกาธรรมะสมาหิตาสันโตสปุริสะโลเกเทวธรรมติอุจเลสันติปขาอปัตตนาสันติปทาอวัญจนามาตาปิตาจนิขันตาจตะเวทปฏิกัมมาตานาติยาสุตตังสุวันนะภูมิงกันนันตะนะโสนุตตะลังมะหิทธิกาวิอาสานเจวะอันนิกขิบิตวานะพัมมะจัลลังเตสะยุงโยจะเตวาพัมมะโลกาปะอัลละปัจจามัยหังสัตจายะปัญญปัญญหิปติสะปันติปฏิละสันอันตุสัพพะตามหากะลุนิโกนาโถหิตะยะสัพพปานินังปุเลตวาปาลมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพตาพุทโธมังกละสัมปุโตสัมพุตโตติปาตุตตโม
พุทธมังกละมากัมมาสปะตุขาปะมุนจะเลธัมโมมังกละสัมปุโตสัมปุโตสัมพุทโธติปาตุตตโมพุทธมังกละมากัมมาสปะทุกขาปะมุนจะเลธัมโมมังกละสัมปุโตคัมพิโลทุตถโสอนุทุตถโสเนยโยธัมมะมังกละมาสัพพะพยามปะมุนจะเลสังโฆมังกละสัมปุโตวัลตักขินโยอนุตตโลสังฆมังกละมากัมมาสัพพะโลคาปะมุนจะเลพุทโธเมสละนังวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคะอัลลังธัมโมเมสละนังวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคะลังสังโฆเมสละนังวะลัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังมังคลังนัตถิเมสละนังอัญญังพุทโธเมสละนังวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังนัตถิเมสละนังอัญญังธัมโมเมสละนังวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังนัตถิเมสละนังอัญญังสังโฆเมสละนังวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังพุทโธนะมังคลังพุทธโอวาทนิธิตังกิญาอันกล่าวยังพุทธกูลสังฆะโลกก็บังคมสมเด็จเสด็จอันนี้ทำพุทธกูลสังฆะโลกมันก็มีในบทสวดนั่นแล้วนะมีในบทสวดนั่นแล้วดังเนี่ยนะโมเมสัพพะพุทธันนังสัพนะโมเมสัพพะพุทธันนังเนี่ยแล้วก็เอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังภควาสวัสดิยังวิหารติตะวันเนอันตะกัสสะอัลเมอัตโคอัญญตลาเทวตาภิกันตายะลติยาภิกันตาวนาเกวลกปังเสตวันนะโอภาเสตวาเยนะภควาเตนุปสังกมิอุปสังกมิตวาภควันตังคัตถายะอัสสะภาสีภะอุเทวามนุษย์สัจจะมังคลานิอจินตยุงอกังคมนาสุทนังปรูหิมังคลามุตตมังอเสวนาจะพาลานังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลามุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจากตาปุญญาตาสัมมาปณิจาเอตัมมังคลาตัมมังนาภาหุสัจจัญจะสิปัญจวินายโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะยาวัจจะเอตัมมังคลามุตตมังมันตาปิตูอุปัฏฐานังพุทธทาลสะสังฆาโหอนากุลจะกัมมันตาเอตัมมังคลามุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยตากันันจะสังฆาโหอนาวัชานิกัมมานิเอตัมมังคลามุตตมังอลติวิลติปะปะมัสสะปนะสัญญโมอปะมะโดจะธรรมเมสุเอตัมมังคลามุตตมังคละโวจะนิวัตโตจะสันตุติจะกตัญญูตากาเลนะธรรมัสสวนังเอตัมมังคลามุตตมังขันติจะโสวจัสสตาสมนานันจะทัสสนังกาเลนะธรรมัสสวนังเอตัมมังคลามุตตมังคละโวจะนิวัตโตจะสันตุติจะกตัญญูตากาเลธรรมัสสวนังตัมมังคลามุตตมัง ขันติจะโสวจัสสตาสมนานันจะทัสสนังกาเลนะธรรมัสสวนังเอตัมมังคลามุตตมังคละโวจะนิวัตโตจะสันตุติจะกตัญญูตากาเลธรรมัสสวนังตัมมังคลามุตตมังขันติจะโสวจัสสตาสมนานันจะทัสสนังกาเลนะธรรมัสสวนังเอตัมมังคลามุตตมัง
เอตาทิสานิกัตวานะสัพพธรรมาปราชิตาสัพพตาโสติขันสันติตันเตสังมังคลามุตตมันติมหามังคลาสุตังยังกินจิวิตังอิตาวะหุลังวาสัตเตสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอตังอัตตังปณิตังยัตถสกขาสักยามุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสัมมัตถิกินจิอิตัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโอนตุยัมพุทธัสเสโธปริวันนายิสุจิสมติมนันตริกัญญามหุสมตินาเตนะสมโมนาวิสติตัมเตนสุวัตติโอนตุขีนังภูลานังนวังนัตติสัมภวังวิรัตตาจิตายติเกภวัตสมิงเตกินามพิชาอวิรุณิสันธานิปิธีลายาทายัมปันธิโปอิตัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุอันนี้นะมันก็ มันนี่ก็เป็นบทสวดนะบทสวดอันนี้แล้วกับไอ้ตะกี้กับไอ้ย้อนมาถึงย้อนมาถึงย้อนมาถึงเนี่ยการจะทำให้เราถึงสติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์จิตแล้วก็มรรคมีองค์แปดเนี่ยมรรคมีองค์แปดเนี่ยเรายังเนี่ยข้อสุดท้ายมรรคมีองค์แปดเนี่ยเรายังไม่ได้กล่าวสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาอันนี้เป็นปัญญาเป็นตัวปัญญาสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติอันนี้เป็นตัวศีลสัมมาสมาธิอันนี้เป็นตัวสมาธิอันนี้สติปัฏอันนี้สติปัฏอันนี้เรียกว่ามรรคมีองค์แปดนะมรรคมีองค์แปดหรือถ้าเราเดินต่ำมรรคมีองค์แปดก็จะทำให้เรามันถึงความดับทุกข์ความพ้นทุกข์สติปัฏฐานสี่สัมมัปปทานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าพจน์ทรงเจ็ดมรรคมีองค์แปดนี่นะเราก็จะถ้าเราดันเป็นตำนี้มันก็จะทำให้เราได้ถึงเข้าเส้นดีว่าอาจจะถึงความหลุดพ้นอันนี้เรื่องไงนะมันมีอยู่ในธรรมนะนี่มันมีอยู่ในธรรมนะธรรมมันมีอยู่ในธรรมนะอยู่ในธรรมอภิธรรม7 กัมปีอยู่แล้วนะอภิธรรม7 กัมปีมันจะลงท้ายด้วยเนี่ยมรรคมีองค์8เนี่ยนะสติปัฏฐานคือว่าสัมมาทิฏฐิเห็นชอบสัมมาสังกัปปะดำริชอบสัมมาวาจชอบสัมมากัมมันตะการงานชอบสัมมาอาชีวะเลี้ยงชีวิตชอบสัมมาวายามะความเพียรภาคเพียรชอบอันนี้เราก็มันอยู่ในหลักนี้แหละเราก็จะต้องเรียกว่าจะไปได้ความพ้นทุกข์ไปได้ความดับทุกข์แล้วอันนี้อย่างตะกี้เราขึ้นต้นว่าเปิ้นว่าไอ้เนี่ยว่าไอ้สมมุติสัจจะและปรมัตถสัจจะเนี่ยเราต้องเข้าใจแล้วสมมุติว่าสมมุติชื่อนั้นชื่อนี้อันนี้เป็นสมมุติสัจจะแล้วมันมีชื่อเนี่ย
นะบ่มีชื่อก็เรียกว่ามันเป็นปรมัตถสัจจะปรมัตถสัจจะมันเป็นทั่วไปแล้วนะอันนี้เราก็ต้องเข้าใจแล้วเรื่องไอ้นี้ไอ้นี่เราก็ถ้าเข้าใจในเรื่องสมมุติและสมมุติสัจจะปรมัตถสัจจะเนี่ยสมมุติในหมายความว่ามันสมมุติชื่อนั้นชื่อนี้และเราเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจตัวว่าเอาสมมุติก็เอาปรมัตถ์มาใจเอาปรมัตถ์มาใจมันบ่มีตัวเราแล้วบ่มีของเราเราจะได้เนี่ยนั่นบางทีเราไปที่นั่นที่นี่เขาบ่ได้กล่าวชื่อเราก็ต้องบ่พอใจอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็ต้องเข้าหาปรมัตถสัจจะว่ามันบ่ใช่ตัวเรามันใช่ของเราเนี่ยเขาสมมุติบ่ได้เนี่ยเท่านั้นแหละเราก็ถ้าเราเข้าใจปรมัตถสัจจะแล้วเราก็จะไม่ต้องไปทุกข์อะไรอันนี้เราก็เรื่องว่าเราตรงนั้นนะต้องเข้าใจวันนั้นเราก็ได้ไปที่พุทธมณฑลนะเราไปร่วมที่พุทธมณฑลเราไปเพื่อนให้เราไปนั่งกับอาจารย์อย่างนี้นะอยู่ที่เป็นคนที่เป็นนั่นอยู่เปิ้นกัดกาวแล้วก็เรากับนั่นอยู่ภายหลังมาเนี่ยเราไปฉันไปรับประทานที่นั่นนะไปรับประทานอาหารหลังไปฟังเปิ้นสวดเปิ้นอย่างแล้วก็เปิ้นก็นิมนต์ไปฉันเราก็ไปฉันแล้วเนี่ยเราก็ขึ้นรถมานะมาถึงวัดแล้วก็รองเท้าเราหายไปกิ่งหนึ่งนะหายไปข้างเนี่ยเรียกว่าข้างซ้ายนี่แหละหายไปไม่รู้มันไปตกที่ไหนเราก็ว่ามันนั่นแหละเราก็มันทำไมถึงมันต้องลืมรองเท้าได้เราไปแล้ววันนั้นแต่อย่างไรเราก็เนี่ยมันในการที่เราไปร่วมนี้พอดีมีรองเจ้าคณะอำเภอโดยล่อเนี่ยรองเจ้าคณะอำเภอโดยล่อมาชวนว่าวันที่4นี่นะวันที่4นี่จะไปห้วยงูนะจะไปห้วยงูที่เมืองฝางเนี่ยจะไปทำพิธีวางศิลาฤกษ์เกี่ยวกับการสร้างโบสถ์กันมโหนะว่าจะมาเหมือนว่าจะมารับเอาเราไปด้วย เราจะไปหรือไม่นะก็แล้วแต่เหตุการณ์เพราะว่าวันนั้นนะวันหลังจากสันเพลแล้วท่านก็มาชวนเราไปที่ห้วยงูนะห้วยงูที่อำเภอฝางนะแล้วก็นั่นอยู่ถ้ามีเวลาเราก็จะไปร่วมกันไปเมืองฝางนี่นานแล้วก็เราก็ไม่ได้ไปนะไม่ได้ไปเมืองฝางวันนั้นแล้วเขาก็จะเราไปร่วมตัวนะไปในงานผูกวางศิลาฤกษ์หรือว่าผูกพัทธสีมาอย่างกับโหนะที่ห้วยงูที่อำเภอฝางอันนี้ก็งานที่จะถึงที่วันที่4นะวันที่4จะถึงแล้ววันนี้ก็คิดว่าเกือบจะได้เวลาแล้วเราก็เนี่ยเกือบจะได้เวลาแล้วก็ขออนุโมทนากับท่านพระครูวิศวัตรท่านพระครูปริยัติและท่านผู้ฟังทั้งหลายในการที่เราออกรายการนี้แล้วก็
แล้วก็อันนี้เพราะว่าตั้งแน่โดยรอเพิ่นก็คงจะมีกันถ่ายทอดไปอยู่นะทางโดยรอเนี่ยทางมาต่างประกาศประกาศสถานีหลายสถานีอยู่แต่ว่าในวันนี้เราก็ได้กล่าวเรียกก็เอาเกี่ยวกับธรรมะพุทธคุณอันนี้เรียกว่าทำพุทธคุณสังฆาโลกคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ยพระพุทธเจ้านี้เพิ่นก็ช่วยโลกช่วยเหลือโลกนี่เราก็อาจจะเอาบทใดบทหนึ่งมาใจเนี่ยอย่างธรรมเนี่ยว่าพุทโธสติมัตโตสัพพทุกขาวินาสันตุธัมโมสติมัตโตสัพพพยาวินาสันตุสังโฆสติมัตโตสัพพโลคาวินาสันตุเนี่ยอันนี้บทบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ยอันนี้เป็นการสังฆาโลกเราจะใจบทใดบทหนึ่งอันนี้วันนี้ก็มันได้อยู่นี่แหละแล้วก็วันนี้ก็ขออนุโมทนากับพระครูปริยัติพระครูพระครูวิศวัตรพระครูปริยัติและท่านผู้ฟังทั้งหลายขอให้มีความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันขออนุโมทนาพ่อขี้เกียจทำงานชาวบ้านรังเกียจเดียดฉันต่างประจานคุณพ่อสิ้นดีสงสารคุณแม่ลำบากแท้หาเงินมาให้ได้มาเท่าใดพ่อใช้จนหมดไม่มีขัดสนจนยากลำบากคนแค้นเต็มทีอนาคตของลูกริบหรี่ความหวังที่มีมืดมนพ่อดื่มสุราเหมือนกินน้ำตาของแม่พ่อจะฐานะเราแย่หากไม่แก้ความจนแม่เตือนพ่อด่าตบตีแม่ชอกช้ำระกำมองมนซ้ำถูกคนเขานินทากราบเท้าคุณพ่อลูกขอให้หยุดดื่มเหล้าหากมัวแต่เมาคนเขาย้ำหมิ่นเรื่อยมากลับตัวเสียใหม่กลับใจมาพัฒนาพ่อจะมีคุณค่าเลิกดื่มสุราเลิกการพนันดื่มสุราเหมือนกินน้ำตาของแม่พ่อจะฐานะเราแย่หากไม่แก้ความจนแม่เตือนพ่อด่าตบตีแม่เสียจนชอกช้ำระกำมองมนซ้ำถูกคน
ต่อจากนี้ไปขอเชิญรับฟังธรรมคีตะโดยท่านชาตวโรเรื่องชีวิตและความตายเมื่อเกิดการมีชีวิตขึ้นความตายก็จะเกิดตามมาดังที่มีพระพุทธพจน์บทหนึ่งกล่าวไว้ว่าอายุของพวกมนุษย์นี้น้อยนักบุรุษหรือสตรีผู้ใคร่ความดีพึงดูหมิ่นอายุที่น้อยนี้พึงรีบประพฤติให้เหมือนคนที่ถูกไฟไหม้อยู่บนศีรษะฉะนั้นเพราะภาวะความตายจะไม่มาถึงมิได้มีวันคืนย่อมล่วงเลยไปชีวิตก็กระชั้นเข้าไปสู่ความตายอายุของสัตว์ทั้งหลายย่อมสิ้นไปเหมือนแม่น้ำน้อยย่อมสิ้นไปฉะนั้นเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้เท่าทันความจริงในเรื่องนี้และจะได้ไม่เสียใจเมื่อเกิดการพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักที่พอใจกองทัพธรรมมูลนิธิและมูลนิธิธรรมสันติขอเสนอเรื่องราวอันเกี่ยวกับชีวิตและความตายประพันธ์โดยวสินทร์อินทรสระโดยมีนายแพทย์ธานีเทพวรรณเป็นผู้จัดทำสไลด์ประกอบคำบรรยายสำนักวัดโพเรียงเป็นผู้ประสานงานจึงขอเชิญท่านรับชมและรับฟังชีวิตและความตายได้ณบัดนี้ธรรมดาของสิ่งทั้งหลายคือเกิดขึ้นดำรงอยู่ชั่วคราวแล้วดับไปความดับไปความแตกสลายของรูปแห่งสิ่งมีชีวิตนั่นเองเรียกในภาษาสามัญว่าตายในขณะที่ดำรงอยู่ก็อยู่ด้วยความยุ่งยากลำบากนานาประการต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดเพื่อประคับประคองชีวิตไว้ทั้งมนุษย์พืชและสัตว์ล้วนมีภาระหนักในการประคับประคองรักษาชีวิตไว้ทั้งสิ้นกล่าวเฉพาะมนุษย์และสัตว์เดรัจฉานก่อนความเดือดร้อนของชีวิตเริ่มต้นตั้งแต่วาระที่จะคลอดจากครรภ์ของมารดามาสู่ภพใหม่เรียกได้ว่าเริ่มเข้าสู่ยุคแห่งความทุกข์ต่างๆตั้งแต่การเสี่ยงอันตรายในการคลอดเมื่อคลอดแล้วก็ต้องเผชิญหน้ากับความทุกข์ใหม่ๆที่ตนไม่เคยประสบหรือมิฉะนั้นก็ความทุกข์ซ้ำซากไปตลอดชีวิตความตายเป็นทางออกจากทุกข์ชั่วระยะหนึ่งในรายที่คลอดยากทั้งเด็กและมารดาได้รับความทุกข์ทรมานเหลือเกินตายเสียขณะคลอดก็มีตายเสียในครรภ์ก็มีออกจากครรภ์พร้อมกับความพิการและมีชีวิตอยู่อย่างทุกข์ทรมานไปตลอดจนตายก็มีชีวิตความทุกข์และความตายช่างสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดเสียจริงๆเมื่อออกจากครรภ์มารดามาสู่โลกนี้แล้วแม้ไม่พิการอยู่ในสภาพคนปกติธรรมดาก็ต้องถูกความทุกข์ต่างๆบีบคั้นไม่เว้นใครไว้เลยไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ชายหรือหญิงยากจนหรือมั่งมีสวยหรือขี้เลล้วนตกอยู่ภายใต้อำนาจครอบงำของความทุกข์ทั้งสิ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือความแก่ความเจ็บความตายและความพลัดพรากจากบุคคลและสิ่งอันเป็นที่รักที่พอใจมนุษย์และสัตว์ทั่วไปจึงมีลูกศร2 ดอกเสียบอยู่ดอกหนึ่งเสียบกายคือทุกข์ทางกายอีกดอกหนึ่งเสียบใจคือทุกข์ทางใจซึ่งมีสาเหตุอยู่มากมายสุดจะพรรณนาได้บางคนถูกบีบคั้นจนทนไม่ไหวต้องฆ่าตัวตายด้วยวิธีต่างๆเพื่อหนีทุกข์แต่ก็หาหนีได้พ้นไม่
เขาต้องได้รับทุกข์ในภพหน้าอีกและอาจจะรุนแรงยิ่งกว่าทุกข์ในภพนี้ที่เขาได้รับอยู่แล้วเสียอีกจนกว่าเมื่อใดเขาจะได้กำหนดรู้ทุกข์และเหตุแห่งทุกข์แล้วละเหตุแห่งทุกข์เสียการติดตามแห่งทุกข์ก็จะสิ้นสุดลงบุคคลจะมียศใหญ่อย่างไรมีทรัพย์มากเพียงใดมีบริวารล้นหลามอย่างไรก็ไม่พ้นที่จะต้องตกอยู่ในอำนาจของความแก่ความเจ็บไข้และความตายในระหว่างที่มีชีวิตอยู่ก็ถูกความทุกข์ต่างๆรุกรานเบียดเบียนจนหาความสุขสำราญใจที่แท้จริงได้โดยยากหรือให้ติดต่อกันเป็นเวลานานความทุกข์เหล่านั้นเช่นความทุกข์ใจคับแค้นใจเพราะเหตุต่างๆความต้องหนาวร้อนหิวกระหายปวดอุจจาระปัสสาวะซึ่งต้องบำบัดอยู่เสมอโรคร้ายเจ็บไข้ความถูกกิเลสแผดเผาให้เร่าร้อนความต้องทนทุกข์ทรมานเพราะผลแห่งกรรมของตนความต้องร่วมทุกข์ด้วยอยู่กับผู้ที่เกี่ยวข้องการต้องแสวงหาอาหารการทะเลาะวิวาทกับผู้อื่นที่ขัดแย้งกันเหล่านี้ล้วนเป็นทุกข์ของชีวิตทั้งสิ้นการระลึกถึงความตายอยู่เนืองนิดเป็นกรรมฐานอย่างหนึ่งท่านเรียกว่ามรณสติกรรมฐานทำให้เกิดความสังเวชสลดใจแต่ต้องประกอบไปด้วยสติสัมปชัญญะและญาณคือความรู้ความเข้าใจตามเป็นจริงมิฉะนั้นแล้วการระลึกถึงความตายจะเกิดความสะดุ้งกลัวหวาดเสียวพลั่นพลึงไม่ได้ประโยชน์การระลึกถึงความตายที่ได้ประโยชน์จะต้องมีสติสัมปชัญญะด้วยดีให้เห็นความตายของตนและผู้อื่นเป็นเรื่องธรรมดาสามัญได้ความสังเวชสลดใจหมดความเพลิดเพลินในทางที่ผิดมีจิตคลายจากความโลภโกรธและหลงความตายนั้นมีสองลักษณะคือตายในเวลาที่สมควรตายอย่างหนึ่งท่านเรียกว่ากาลมรณะเช่นตายเพราะชราสิ้นอายุและตายในเวลาที่ไม่สมควรตายอีกอย่างหนึ่งท่านเรียกว่าอากาลมรณะเช่นตายเพราะถูกฆ่าตายเพราะกรรมเก่ามาตัดร้อนเกิดอุบัติเหตุต้องตายลงไปอย่างนี้ก็เป็นอากาลมรณะความตายทั้งสองอย่างควรเป็นข้อสังเกตคือเรื่องอันเป็นที่ตั้งแห่งความสังเวชสลดจิตว่าโอ๋หนอท่านผู้นี้ตายแล้วอย่างไรย่อมเป็นไปได้ที่เราจะต้องตายอย่างนี้บ้างไม่วันใดก็วันหนึ่งในอนาคตพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าภิกษุทั้งหลายสิ่งสี่ประการนี้ใครๆจะประกันมิได้เลยคือ 1. ประกันสิ่งที่จะต้องแก่หรือทรุดโทรมเป็นธรรมดามิให้แก่หรือทรุดโทรม 2. ประกันสิ่งที่มีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดามิให้เจ็บป่วย 3. ประกันสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดามิให้ตาย 4. ประกันกรรมชั่วที่บุคคลทำแล้วมิให้ผลเป็นความทุกข์ความทุรนทุรายความตายนี้มีอิทธิพลยิ่งใหญ่นักไม่มีใครสามารถต้านทานต่อสู้ได้ด้วยวิธีใดๆก้าวเข้าสู่แม้ชีวิตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างสง่าผ่าเผยปราศจากความสะทกสะท้านใดๆเช่นเดียวกับก้าวเข้าสู่กระท่อมน้อยของขอทานพญามัจจุราชนี้เป็นตุลาการที่เที่ยงธรรมยิ่งนักไม่เคยลำเอียงหรือกินสินบนของใครเลยย่อมพิจารณาคดีตามบทพระอัยการและคำพิพากษาด้วยถ้อยคำอันหนักแน่นเด็ดเดี่ยวไม่ฟังเสียงคัดค้านและขอร้องของใครท่ามกลางเสียงคร่ำครวญอั อันละคนด้วยกลิ่นธูปควันเทียนนั้นท่านได้ยื่นพระหัตถ์
ออกกระชากให้ความหวังของทุกคนหลุดลอยแล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามพระบัญชาของพระองค์เมื่อมาถึงจุดนี้ความยิ่งใหญ่ของผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายก็จะกลายเป็นเพียงนิยายที่เล่าไว้สู่กันฟังเท่านั้นใครเล่าจะต่อกรกับพญามัจจุราชผู้เป็นใหญ่ในสิ่งที่จะต้องตายแต่ถ้าไม่มีความตายแล้วมนุษย์ทั้งหลายก็จะมัวเมาประมาทและมีชีวิตอยู่อย่างทุกข์ทรมานมากกว่านี้พญามัจจุราชคือความตายเมื่อมองในแง่ดีแล้วก็มีบุญคุณมากอยู่เพราะเพียงแค่นึกถึงท่านบ่อยๆเท่านั้นก็ทำให้ความโลภโกรธหลงสงบระงับลงและแม้เพียงแต่เอาชื่อของท่านไปขู่เท่านั้นก็ทำให้บุคคลบางคนวางมือจากความชั่วทุจริตที่เคยทำมาก่อนแต่ก็พญามัจจุราชอีกเหมือนกันที่กระชากเอาชีวิตของคนดีมีประโยชน์บางคนไปอย่างหน้าตาเฉยแม้ในโอกาสอันยังไม่สมควรหรือเป็นเพราะเขาควรจะไปมีความสุขในโลกหน้ามากกว่าปล่อยให้มีความทุกข์อยู่ในโลกมนุษย์อันเกลื่อนกล่นอยู่ด้วยความสุขและทุกข์นี้แม้ความงามอันเฉิดฉายของหญิงงามสะครานตาร่านใจอันถูกยกย่องแล้วว่าเป็นหนึ่งในจักรวาลเป็นที่ต้องการปรารถนายิ่งนักของบุรุษทุกวัยในพื้นพิภพนี้เธอผู้งามพร้อมเช่นนั้นในที่สุดก็ต้องตกเป็นเหยื่อของความตายซึ่งไม่เคยยกเว้นหรือปราณีใครเลยเมื่อดาบแห่งพญามัจจุราชฟาดฟันลงในบ่วงอันมีมหิทธานุภาพยิ่งนักคล้องเอาดวงวิญญาณไปแล้วร่างอันงดงามเร้าความจารึกในกามให้กำเริบนั้นก็พลันนอนนิ่งเหมือนท่อนไม้มันไร้ค่ายิ่งกว่าท่อนไม้เสียอีกเพราะไม่อาจนำไปใช้ประโยชน์ใดๆได้เลยจะทำสัมภาระหรือเครื่องมือหุงข้าวต้มแกงก็ไม่ได้มีแต่เป็นเหยื่อของหมู่นอนเข้าชอนชัยให้ปรุพุนเน่าเหม็นเป็นที่สะอิดสะเอียนแม้แก่บุคคลที่เคยรักเหมือนจะขาดใจอะไรเล่าจะเป็นสาระในชีวิตมนุษย์นี้นอกจากความดีที่เคยบำเพ็ญและทิ้งไว้ให้โลกระลึกถึงและยกย่องบูชาด้วยประการฉนี้เจ้าของแห่งเรือนร่างที่งดงามพลิ้งเพลาถ้ามัวเมาในเรือนร่างอันไร้สาระของตนมิได้ขวนขวายบำเพ็ญประโยชน์ให้สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วคุณค่าของเขาจะสู้ก้อนอิฐปูถนนได้อย่างไรอำนาจและชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนเปรียบด้วยน้ำค้างบนใบหญ้าไม่นานนักก็เหือดแห้งในเมื่ออาทิตย์อุทัยขึ้นมาแผดเผาชีวิตนี้ถูกความแก่และความเจ็บแผดเผาอยู่ทุกวันจะยั่งยืนไปสักเท่าใดในที่สุดก็ต้องตายใครเล่าจะปฏิเสธพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ว่าความสุขอันเป็นโลกียะทั้งมวลลงท้ายด้วยทุกข์ชีวิตเริ่มต้นด้วยเรื่องที่ต้องปกปิดเพราะความระอายทรงตัวอยู่ด้วยเรื่องยุ่งยากสับสนและจบลงด้วยเรื่องเศร้าอันหนึ่งชีวิตนี้เริ่มต้นและจบลงด้วยเสียงคร่ำครวญเมื่อลืมตาขึ้นดูโลกเป็นครั้งแรกเราก็ต้องร้องไห้และเมื่อจะหลับตาลาโลกเราก็ร้องไห้อีกหรืออย่างน้อยก็เป็นสาเหตุให้คนอื่นหลั่งน้ำตาเด็กร้องไห้พร้อมด้วยกำมือแน่นเป็นสัญลักษณ์ว่าเขาเกิดมาเพื่อจะหน่วงเหนี่ยวยึดถือแต่เมื่อหลับตาลาโลกนั้นทุกคนแบมือออกเหมือนจะเตือนให้ผู้อยู่เบื้องหลังสำนึกและเป็นพยานว่าเขาไม่ได้เอาอะไรไปได้เลยเปรียบเสมือนภูเขาศิลาล้วนสูงจรดฟ้าเร่งเข้ามาพร้อมกันทั้งสี่ทิศ
ย่อมบดขยี้สัตว์ทั้งหลายให้พินาศไปฉันใดความแก่ความตายก็ฉันนั้นย่อมครอบงำย่ำยีสัตว์ทั้งหลายไม่เว้นใครเลยไม่ว่ามนุษย์เศรษฐีหรือยาจกความแก่และความตายนั้นอันใครๆจะเอาชนะด้วยกองทัพช้างม้าพลเดินเท้าด้วยทรัพย์หรือเวทมนต์คาถาใดๆมิได้เลยเพราะฉะนั้นบัณฑิตผู้พิจารณาเห็นประโยชน์พึงมีศรัทธาในพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ประพฤติด้วยกายวาจาใจย่อมได้รับสรรเสริญในโลกนี้ละโลกนี้ไปแล้วย่อมบันเทิงในสวรรค์ความตายเป็นประดุจเงาตามตัวของคนและสัตว์ทั้งหลายอยู่แต่บุคคลและสัตว์หารู้ตัวไม่หรือเหมือนเพชฌฆาตถือดาบเงื้อตามหลังบุคคลอยู่ทุกย่างก้าวพร้อมที่จะฟาดฟันอยู่ทุกขณะแต่มนุษย์ทั้งหลายก็ยังประมาทอยู่หาสำนึกรู้ถึงความจริงข้อนี้ไม่ช่างน่าสงสารเสียนี่กระไรความแก่และความตายติดตัวบุคคลมาตั้งแต่วันแรกที่ถือปฏิสนธิในครรภ์มารดาทีเดียวแต่ยังไม่ปรากฏชัดเป็นสภาพแฝงเร้นอยู่พลางตาให้เห็นเป็นการเจริญเติบโตแต่ผู้รู้เรียกอาการอย่างนี้ว่าวัยหมายความว่าเสื่อมไปสิ้นไปหมดไปต่อเมื่อปัจฉิมวัยความแก่จึงปรากฏชัดเจนปกปิดไม่ได้อีกต่อไปและในที่สุดก็ต้องแตกทำลายคือตายทุกคนบ่ายหน้าไปสู่ความตายตั้งแต่วันแรกที่ปฏิสนธิในครรภ์มารดาเหมือนดวงอาทิตย์ที่บ่ายหน้าไปทางทิศตะวันตกตั้งแต่วินาทีแรกที่ขึ้นทางทิศตะวันออกหรือเหมือนสายน้ำที่ไหลจากที่สูงสู่ที่ต่ำฉะนั้นวันคืนล่วงไปชีวิตและอายุของสัตว์ทั้งหลายก็เสื่อมไปสิ้นไปชีวิตเปราะบางเหมือนภาชนะดินที่ช่างหม้อทำไว้ทุกอย่างทุกขนาดมีการแตกทำลายเป็นที่สุดทุกอย่างที่มนุษย์ปองหมายต้องการดิ้นรนขวนขวายหายื้อแย่งทำลายร้างกันเพื่อสมบัติอันใดสมบัติอันนั้นก็พลอยวิบัติไปสิ้นเพราะวิบัติอันยิ่งใหญ่มาถึงเข้านั่นก็คือมรณวิบัติวิบัติคือความตายย่อมทำลายสมบัติอันเป็นที่ชื่นชมของบุคคลทุกประการแม้สรีระอันเป็นที่รักเป็นที่หวงแหนตนก็ต้องทอดทิ้งไว้ถมแผ่นดินหรือให้ถูกเผาเป็นเท่าฐานความไม่มีโรคจบลงด้วยโรคความหนุ่มสาวลงท้ายด้วยความแก่ชีวิตสิ้นสุดลงด้วยความตายใครจะสูงด้วยยศมากร้นด้วยบุญอุดมด้วยฤทธิ์เลิศด้วยปัญญามีกำลังมหาศาลอย่างไรก็ไม่พ้นเงื้อมือแห่งความตายแม้พระปัจเจกพุทธเจ้าและพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงบรรลุซึ่งอมตะธรรมแล้วก็ยังต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจแห่งมฤตยูเมื่อเป็นเช่นนี้ฉะไหนเล่าความตายจักไม่มาถึงเราอันตรายอันเป็นเหตุแห่งความตายนั้นมีมากนักเช่นอันตรายจากสัตว์ร้ายมีงูและเสือเป็นต้นจากบุคคลที่เป็นศัตรูคู่เวรกันจากอุบัติเหตุเช่นถูกรถชนพลาดล้มลงในที่บางแห่งและอันตรายจากโรคต่างๆมีโรคลมในปัจจุบันและโรคอันเป็นเหตุให้สิ้นชีวิตโดยเฉียบพลันอีกหลายประการเพราะฉะนั้นจึงไม่ควรประมาทในวัยว่ายังหนุ่มสาวหรือยังไม่แก่ในความไม่มีโรคและในชีวิตว่าชีวิตของเรายังยืนยาวอยู่เสมอเห็นกันอยู่ตอนเช้าตอนสายตายเสียแล้ว
เห็นกันอยู่ตอนสายเที่ยงวันตายเสียแล้วเห็นกันอยู่ตอนเที่ยงวันบ่ายก็ตายเสียแล้วและเห็นกันอยู่ตอนบ่ายตอนเย็นก็ตายเสียแล้วเห็นกันอยู่ตอนเย็นกลางคืนก็ตายเสียแล้วความมีชีวิตช่างไม่แน่นอนเสียเลยส่วนความตายเป็นของแน่นอนเราจะต้องตายเป็นแน่แท้ความมีชีวิตอยู่เนื่องด้วยปัจจัยหลายอย่างพอขาดเหตุปัจจัยชีวิตก็พร้อมที่จะดับเหตุปัจจัยที่กล่าวนั้นคือลมหายใจเข้าออกเมื่อหายใจเข้าแล้วไม่หายใจออกหรือออกแล้วไม่เข้าคนก็ตายในช่วงระยะเวลาเพียงเล็กน้อยนอกจากนี้ยังต้องบริหารอิริยาบถทั้งสี่คือยืนเดินนั่งนอนให้เป็นสม่ำเสมออุณหภูมิของร่างกายต้องมีความพอดีขาดหรือเกินไปก็เดือดร้อนร่างกายนี้ต้องได้ข้าวน้ำตามกาละอันควรเมื่อขาดไปไม่ได้ในกาละที่ควรได้ชีวิตก็ถึงความแตกดับชีวิตโรคกาละที่ตายที่หยุดทิ้งร่างกายและคดีที่ไปในเบื้องหน้า5ประการนี้ไม่มีเครื่องหมายรู้ไม่ได้สัตว์โรคโดยทั่วไปรู้ไม่ได้ใครเล่าจะกำหนดได้ว่าคนจะมีชีวิตอยู่เท่านั้นเท่านี้ใครเล่าจะรู้ว่าตนจะต้องตายด้วยโรคอะไรในวัยใดเดือนใดปีใดและตายที่ใดนอกจากนี้ยังไม่อาจรู้ได้ว่าตายแล้วไปเกิดที่ไหนในสมัยปัจจุบันชีวิตของมนุษย์นี้น้อยนักเพียง100 ปีเป็นอย่างยิ่งแม้จะเกิน100 ปีไปบ้างก็ไม่มากและจะต้องตายเพราะชราเป็นแน่แท้พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสเตือนไว้ว่าภิกษุทั้งหลายอายุของมนุษย์นี้น้อยนักพวกเขาจะต้องเดินทางไปสู่สัมปรายภพเพราะฉะนั้นจึงควรทำกุศลควรประพฤติพรหมจรรย์ผู้ที่เกิดแล้วจะไม่ตายเป็นไม่มีอายุของมนุษย์นี้น้อยนักคนดีหรือผู้ฉลาดไม่พึงประมาทในเรื่องของอายุนั้นพึงรับทำความดีรีบดับทุกข์เหมือนคนที่ไฟติดอยู่บนศีรษะควรรีบดับเสียโดยพลันเรื่องความตายจะไม่มาถึงนั้นเป็นไม่มีพระพุทธองค์ตรัสไว้อีกว่าสำหรับภิกษุผู้เจริญมรณสติว่าน่าปลื้มใจหนอที่เราอยู่ได้มาถึงวันหนึ่งคืนหนึ่งอยู่มาได้วันหนึ่งอยู่มาได้ชั่วระยะเวลาที่ฉันบิณฑบาตครั้งหนึ่งเคี้ยวคำข้าว 4-5 คำภิกษุผู้เจริญมรณสติอย่างนี้ชื่อว่ายังประมาทอยู่ยังเฉื่อยชาอยู่ในเรื่องการระลึกถึงความตายส่วนภิกษุใดเจริญมรณสติอย่างนี้ว่าน่าปลื้มใจหนอที่เราได้มาได้ชั่วระยะเวลาเคี้ยวคำข้าวคำเดียวแล้วกลืนลงไปหรือเราอยู่มาได้เพียงชั่วระยะเวลาที่หายใจเข้าแล้วหายใจออกได้หรือหายใจออกแล้วหายใจเข้าได้เราพึงใส่ใจคำสอนของพระผู้มีพระภาคเราทำกิจของบรรพชิตได้มากหนออย่างนี้แหละภิกษุทั้งหลายเราจึงเรียกว่าภิกษุนั้นเป็นผู้ไม่ประมาทเจริญมรณสติอย่างเข้มแข็งเพื่อความสิ้นไปแห่งกิเลสบางคราวพระพุทธองค์ทรงอุปมาชีวิตด้วยหยาดน้ำค้างบนใบหญ้าด้วยฟองน้ำในความหมายว่าสิ้นไปเร็วแตกดับเร็วทรงอุปมาชีวิตเหมือนลอยไม้ที่ขีดลงในน้ำในความหมายว่ากลับเข้าหากันอย่างรวดเร็วไม่ตั้งอยู่นานน้ำที่ไหลจากภูเขาไหลลงอย่างเดียวไม่ไหลกลับ
ก้อนน้ำลายที่เขาอมไว้ที่ปลายลิ้นพร้อมที่จะถมทิ้งโดยพลันชิ้นเนื้อที่เขาใส่ไว้ในกระทะเหล็กถูกไฟเผาตลอดทั้งวันย่อมย่อยยับไปโดยรวดเร็วโคซึ่งเขานำไปสู่ที่ฆ่าย่อมใกล้ความตายเข้าไปทุกย่างก้าวฉันใดชีวิตก็ฉันนั้นมีระยะสั้นมีทุกข์มากมีความคับแค้นมากบุคคลผู้ฉลาดจึงควรพิจารณาชีวิตด้วยปัญญาควรทำกุศลประพฤติพรหมจรรย์เพื่อถือเอาประโยชน์จากความตายซึ่งทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่ายข้ามไม่พ้นนี้พระพุทธองค์ทรงสอนให้ทุกคนทุกวันพิจารณาเนืองๆว่าเรามีความแก่ความเจ็บและความตายเป็นธรรมดาไม่สามารถร่วงพ้นไปได้นอกจากนี้ให้พิจารณาถึงความที่จะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งปวงและพิจารณาถึงกรรมว่าเรามีกรรมเป็นของตนต้องรับผลของกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเราทำกรรมดีย่อมได้รับผลดีทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่วเพราะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมถึงอย่างไรความตายก็ยังมีแง่ดีอยู่มิใช่น้อยเช่นทำให้คนที่เคยโกรธหรือเกลียดชังเราหายโกรธหรือเกลียดให้อภัยในความผิดพลาดต่างๆของเราความตายไม่อาจพลัดพรากความรักของคนที่รักได้ยังทำให้คนที่รักอยู่แล้วรักมากขึ้นความดีที่เคยทำไว้และยังไม่ค่อยปรากฏเมื่อยังมีชีวิตอยู่จะปรากฏมากขึ้นเด่นชัดขึ้นคนที่เคยริษยาก็จะเลิกริษยาและหันมายกย่องชมเชยโอกาสของเราทุกคนมีอยู่น้อยเวลาแห่งความตายรุกกระชั้นมาทุกนาทีวินาทีจึงไม่ควรประมาทควรรีบทำกิจที่ควรทำลดละความเพลิดเพลินหลงไหลมัวเมาต่างๆให้เบาบางลงอย่างที่พระพุทธองค์ทรงเตือนไว้ว่าร่าเริงอะไรกันนักเพลิดเพลินอะไรกันนักเมื่อโลกลุกเป็นไฟอยู่ด้วยเพลิงคือความเจ็บความแก่และความตายท่านทั้งหลายอยู่ท่ามกลางความมืดมนคือความหลงเหตุไฉนจึงไม่แสวงหาดวงประทีปคือปัญญากันเล่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งพาลทั้งบัณฑิตทั้งคนมั่งมีทั้งคนยากจนล้วนบ่ายหน้าไปหามฤตยูทั้งนั้นผลไม้ที่สุกแล้วก็พลันแต่จะหล่นลงเป็นแน่ฉันใดสัตว์ทั้งหลายเกิดมาแล้วก็พลันจะตายเป็นแน่ฉันนั้นคนเหล่าใดทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งพาลทั้งบัณฑิตทั้งมั่งมีทั้งขัดสนล้วนมีความตายเป็นเบื้องหน้าภาชนะดินที่ในช่างหม้อกระทำแล้วทั้งเล็กทั้งใหญ่ทั้งสุกทั้งดิบทุกชนิดมีความแตกเป็นที่สุดฉันใดชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็ฉันนั้นสัตว์ทั้งปวงจะต้องทอดทิ้งร่างกายไว้ในโลกแต่พระตถาคตผู้เป็นศาสดาเช่นนั้นหาบุคคลจะเปรียบเทียบมิได้ในโลกเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพระกำลังยังเสด็จปรินิพพานนายโคบาลย่อมต้อนฝูงโคไปสู่ที่หากินด้วยท่อนไม้ฉันใดความแก่และความตายย่อมต้อนอายุของสัตว์ทั้งหลายไปฉันนั้นบุรุษตื่นแล้วย่อมเห็นสิ่งที่มาประจวบด้วยความฝันแม้ฉันใดใครๆ
ก็ไม่เห็นชนที่รักซึ่งตายจากไปแล้วแม้ฉันนั้นชีวิตนี้น้อยหนอมนุษย์ย่อมตายภายใน100 ปีแม้หากว่ามนุษย์ใดย่อมเป็นอยู่เกินไปมนุษย์นั้นย่อมตายเพราะชราโดยแน่แท้สัตว์ที่เกิดมามีภัยโดยความตายเป็นนิดเหมือนผลไม้ที่สุกแล้วมีภัยโดยการหล่นในเวลาเช้าฉะนั้นภาชนะดินที่ในช่างทำแล้วทุกชนิดมีความแตกเป็นที่สุดแม้ฉันใดชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็เป็นฉันนั้นสัตว์ที่เกิดมาแล้วในโลกนี้ย่อมตายทั้งนั้นเพราะสัตว์ทั้งหลายมีอย่างนี้เป็นธรรมดาชีวิตอันใดเป็นประโยชน์แก่บุรุษเหล่าอื่นชีวิตอันนั้นย่อมไม่เป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ตายไปแล้วอันการร้องไห้ถึงผู้ที่ตายไปแล้วย่อมไม่ทำให้เกิดผลไม่ทำให้เกิดความสรรเสริญสมณะและพราหมณ์ไม่สรรเสริญเลยการร้องไห้ย่อมเบียดเบียนจักษุและร่างกายทำให้เสื่อมวรรณะกำลังและความคิดชนทั้งหลายผู้เป็นข้าศึกย่อมมีจิตยินดีส่วนชนผู้เป็นมิตรย่อมพลอยเป็นทุกข์ไปด้วยโลกถูกมัจจุราชเผาสุมและถูกชรารุมล้อมไม่มีสิ่งใดต้านทานได้ย่อมเดือดร้อนอยู่เป็นนิดเหมือนคนกระทำความผิดได้รับอาชญาเดือดร้อนอยู่ฉะนั้นชราพยาธิและมรณะทั้งสามเป็นดุจกองไฟตามไหม้หมู่สัตว์โลกนี้สัตว์โลกเหล่านั้นไม่มีกำลังต่อต้านไม่มีกำลังที่จะหนีไปได้ควรทำวันและคืนไม่ให้ไร้ประโยชน์ด้วยมนสิการน้อยบ้างมากบ้างเพราะวันคืนล่วงไปเท่าใดชีวิตของสัตว์ก็ล่วงไปเท่านั้นเวลาตายก็รุกรนเข้าไปใกล้บุคคลทุกอิริยาบถคือเดินยืนนั่งหรือนอนเพราะฉะนั้นท่านไม่ควรประมาทต่อเวลาความตายนี้มีแน่นอนใน2 คราวคือในเวลาแก่หรือในเวลาหนุ่มที่จะไม่ตายเลยย่อมไม่มีเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงบำเพ็ญแต่สัมมาปฏิบัติเถิดขอจงอย่าได้ปฏิบัติผิดพินาศเสียเลยขณะอย่าได้ล่วงเลยท่านทั้งหลายไปเสียเพราะผู้มีขณะอันล่วงเลยไปเสียแล้วย่อมพากันไปเศร้าโศกยัดเยียดอยู่ในนรกถึงท่านจะติความแก่อันเลวทรามถึงท่านจะติความแก่อันทำให้ผิวพรรณทรามไปรูปอันน่าพึงใจก็คงถูกความแก่ย่ำยีอยู่นั่นเองแม้ผู้ใดพึงมีชีวิตอยู่ได้100 ปีผู้นั้นก็ไม่พ้นความตายไปได้สัตว์ทั้งปวงมีความตายเป็นเบื้องหน้าความตายย่อมไม่ละเว้นอะไรย่อมย่ำยีทั้งหมดทีเดียวชีวิตนี้น้อยนักสัตว์ย่อมตายแม้ภายใน100 ปีถ้าแม้สัตว์เป็นอยู่เกิน100 ปีไซสัตว์นั้นก็ย่อมตายแม้เพราะโรคชราโดยแท้แลชนทั้งหลายย่อมเศร้าโศกเพราะสิ่งที่ตนยึดถือว่าเป็นของเราสิ่งที่เคยหวงแหนเป็นของเที่ยงไม่มีเลยบุคคลเห็นว่าสิ่งนี้มีความเป็นไปต่างๆมีอยู่ดังนี้แล้วไม่พึงอยู่ครองเรือนบุรุษย่อมสำคัญสิ่งใดว่าสิ่งนี้เป็นของเราจำต้องละสิ่งนั้นไปแม้เพราะความตายบัณฑิตผู้นับถือพระพุทธเจ้าว่าเป็นของเราทราบข้อนี้แล้วไม่พึงน้อมไปในความเป็นผู้ที่ถือว่าสิ่งนั้นเป็นของเราชีวิตนี้ถูกชรานำเข้าไปเป็นของน้อยดุจน้ำในโคลนฉะนั้นเมื่อชีวิตเป็นของน้อยเหลือเกินอย่างนี้เวลานี้ไม่ใช่เวลาที่จะประมาทเลยเราเข้าใจว่าชีวิตนี้ถูกชรานำเข้าไปเป็นของน้อยดุจน้ำในโคลนฉะนั้น
เมื่อชีวิตเป็นของน้อยเหลือเกินอย่างนี้แต่พวกคนพาลย่อมพากันประมาทคนพาลเหล่านั้นอันเครื่องผูกคือตัณหาผูกไว้แล้วย่อมยังนรกกำเนิดสัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัยและอสุรกายให้เจริญวันคืนย่อมผ่านพ้นไปชีวิตย่อมรุกรนไปอายุของสัตว์ทั้งหลายย่อมสิ้นเปลืองไปดุจน้ำในแม่น้ำน้อยฉะนั้นนรชนผู้ประกอบไปด้วยกำลังกายหรือกำลังทหารก็ตามจะสู้รบกับชราและมรณะแล้วไม่แก่ไม่ตายไม่มีเลยเพราะว่าชีวิตของสัตว์นี้ทั้งมวลถูกความเกิดและความแก่เบียดเบียนชีวิตของสัตว์ทั้งหลายถูกชรานำเข้าไปสู่ความตายอายุของสัตว์ทั้งหลายเป็นของน้อยเมื่อนรชนถูกชรานำเข้าไปสู่ความตายย่อมไม่มีผู้ต้านทานชีวิตของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ไม่มีเครื่องหมายใครๆรู้ไม่ได้ทั้งลำบากทั้งน้อยและประกอบด้วยทุกข์สัตว์ทั้งหลายผู้เกิดแล้วจักไม่ตายด้วยความพยายามอันใดความพยายามอันนั้นไม่มีเลยแม้อยู่ได้ถึงชราก็ต้องตายเพราะสัตว์ทั้งหลายมีอย่างนี้เป็นธรรมดาผลไม้สุกงอมแล้วชื่อว่าย่อมมีภัยเพราะจะต้องร่วงหล่นลงไปในเวลาเช้าฉันใดสัตว์ทั้งหลายผู้เกิดแล้วชื่อว่าย่อมมีภัยเพราะจะต้องตายเป็นนิจฉะนั้นภาชนะดินที่ในช่างทำแล้วทุกชนิดมีความแตกเป็นที่สุดแม้ฉันใดชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็ฉันนั้นทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนเขลาทั้งคนฉลาดล้วนไปสู่อำนาจของมฤตยูมีมฤตยูเป็นที่ไปในเบื้องหน้าด้วยกันทั้งหมดเมื่อสัตว์เหล่านั้นถูกมฤตยูครอบงำแล้วต้องไปปรโลกบิดาจะป้องกันบุตรไว้ก็ไม่ได้หรือพวกญาติจะป้องกันพวกญาติไว้ก็ไม่ได้ท่านจงเห็นเหมือนหมู่ญาติของสัตว์ทั้งหลายผู้จะต้องตายกำลังแลดูรำพันอยู่โดยประการต่างๆสัตว์ผู้จะต้องตายผู้เดียวเท่านั้นถูกมฤตยูนำไปเหมือนโคที่บุคคลจะพึงฆ่าถูกนำตัวไปทีเดียวความตายและความแก่กำจัดสัตว์โลกอยู่อย่างนี้เพราะเหตุนั้นนักปราชญ์ทั้งหลายทราบชัดสภาพของโลกแล้วย่อมไม่เศร้าโศกท่านย่อมไม่รู้ทางของผู้มาหรือผู้ไปไม่เห็นที่สุดทั้งสองอย่างถึงจะคร่ำครวญไปก็ไร้ประโยชน์ถ้าผู้คร่ำครวญหลงเบียดเบียนตนอยู่จะยังประโยชน์อะไรๆให้เกิดขึ้นได้ไซร้บัณฑิตผู้เห็นแจ้งก็พึงกระทำความคร่ำครวญนั้นจะถึงความสงบใจได้เพราะการร้องไห้เพราะความเศร้าโศกก็หาไม่ทุกข์ย่อมเกิดแก่ผู้นั้นยิ่งขึ้นและสรีระของผู้นั้นก็จะสูบซีดบุคคลผู้เบียดเบียนตนเองย่อมเป็นผู้สูบผอมมีผิวพรรณเศร้าหมองสัตว์ทั้งหลายผู้ละไปแล้วย่อมรักษาตนไม่ได้ด้วยความรำพันนั้นการรำพันไร้ประโยชน์คนผู้ทอดถอนถึงบุคคลที่ทำกาละไปแล้วยังละความเศร้าโศกไม่ได้ตกอยู่ในอำนาจแห่งความเศร้าโศกย่อมถึงทุกข์ยิ่งขึ้นท่านจงเห็นคนแม้เหล่านี้ผู้เตรียมจะเดินไปตามยถากรรมและสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ผู้มาถึงอำนาจแห่งมัจจุราชแล้วกำลังพากันดิ้นรนอยู่ทีเดียวก็สัตว์ทั้งหลายย่อมสำคัญด้วยอาการใดๆอาการนั้นๆย่อมแปลเป็นไปอย่างอื่นในภายหลังความพลัดพรากจากกันเช่นนี้ย่อมมีได้ท่านจงดูสภาพแห่งโลกนี้เถิดมานพแม้จะพึงเป็นอยู่100 ปีหรือยิ่งกว่านั้นก็ต้องพลัดพรากจากหมู่ญาติต้องละทิ้งชีวิตในโลกนี้เพราะเหตุนั้นบุคคลฟังธรรมเทศนาของพระอรหันต์แล้วเห็นผู้ที่ล่วงลับทำกาละแล้วกำหนดอยู่ว่าบุคคลผู้ล่วงลับทำกาละแล้วนั้น
เราไม่พึงกล่าวว่าจงเป็นอยู่อีกเถิดดังนี้พึงกำจัดความรำพันเสียบุคคลพึงดับไฟที่ไม่รุกรามไปด้วยน้ำฉันใดนรชนผู้เป็นนักปราชญ์มีปัญญาเฉลียวฉลาดพึงกำจัดความเศร้าโศกที่เกิดขึ้นเสียโดยฉับพลันเหมือนลมพัดนุ่นฉะนั้นคนผู้แสวงหาความสุขเพื่อตนพึงกำจัดความรำพันความทยานอยากและความโทมนัสของตนพึงถอนลูกศรคือกิเลสของตนเสียเป็นผู้มีลูกศรคือกิเลสอันถอนขึ้นแล้วอันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยแล้วถึงความสงบใจก้าวล่วงความเศร้าโศกได้ทั้งหมดเป็นผู้ไม่มีความเศร้าโศกเยือกเย็นฉะนี้แลสัตว์โรคอันความตายครอบงำไว้อันความแก่ห้อมร้อมไว้วันคืนชื่อว่าสิ่งไม่เป็นประโยชน์เป็นไปได้ที่เขากำลังทอช่างหูกทอไปได้เท่าใดส่วนที่จะต้องทอก็ยังเหลืออยู่น้อยเท่านั้นแม้ฉันใดชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็ฉันนั้นแม่น้ำที่เต็มฝั่งย่อมไม่ไหลไปสู่ที่สูงฉันใดอายุของมนุษย์ทั้งหลายย่อมไม่กลับมาสู่ความเป็นเด็กอีกฉะนั้นแม่น้ำที่เต็มฝั่งย่อมพัดพาเอาต้นไม้ที่เกิดอยู่ริมฝั่งให้หักโค่นไปฉันใดสัตว์ทั้งปวงย่อมถูกชราและมรณะพัดพาไปฉะนั้นปราชญ์ทั้งหลายกล่าวชีวิตนั้นว่าเป็นของน้อยนักเราเห็นหมู่สัตว์นี้ผู้เป็นไปในอำนาจของความอยากในภพทั้งหลายกำลังดิ้นรนอยู่ในโลกนรชนทั้งหลายผู้เลวทรามย่อมบ่นเพ้ออยู่ในปากมัจจุราชนรชนเหล่านั้นยังไม่ปราศจากความอยากในภพและมิใช่ภพทั้งหลายเลยพระพุทธเจ้าผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์ทรงแสดงแล้วว่ารูปอุปมาด้วยกลุ่มฟองน้ำเวทนาอุปมาด้วยฟองน้ำสัญญาอุปมาด้วยพยับแดดสังขารอุปมาด้วยต้นกล้วยและวิญญาณอุปมาด้วยกลภิกษุย่อมเพ่งพิจารณาเห็นเบญจขันธ์นั้นโดยแยบคายด้วยประการใดๆเบญจขันธ์ย่อมปรากฏเป็นของว่างเป็นของเปล่าด้วยประการนั้นๆก็กาละธรรมสามอย่างคือราคะโทสะโมหะอันพระพุทธเจ้าผู้มีปัญญาดังแผ่นดินปารภกายนี้ทรงแสดงแล้วท่านทั้งหลายจงดูรูปอันบุคคลทิ้งแล้วอายุไออุ่นและวิญญาณย่อมละกายนี้เมื่อใดเมื่อนั้นกายนี้อันเขาทอดทิ้งแล้วย่อมเป็นเหยื่อแห่งสัตว์อื่นหาเจตนามิได้นอนทับถมแผ่นดินนี่เป็นความสืบต่อเช่นนี้เป็นกลสำหรับหลอกลวงคนโง่เบญจขันธ์เพียงดังว่าเพชฌฆาตผู้หนึ่งเราบอกแล้วสาระย่อมไม่มีในเบญจขันธ์นี้ภิกษุผู้มีความเพียรอันปรารภแล้วมีสัมปชัญญะมีสติพึงพิจารณาขันธ์ทั้งหลายอย่างนี้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนภิกษุเมื่อปรารถนาบทอันไม่จุติคือนิพพานพึงละสังโยชน์ทั้งปวงพึงกระทำที่พึ่งแก่ตนพึงประพฤติดุจบุคคลผู้มีศีรษะอันไฟไหม้ดังนี้เธอทั้งหลายตื่นอยู่จงฟังคำนี้เธอเหล่าใดผู้หลับแล้วเธอเหล่านั้นจงตื่นความเป็นผู้ตื่นจากความหลับเป็นคุณอันประเสริฐเพราะภัยย่อมไม่มีแก่ผู้ตื่นอยู่ผู้ใดตื่นอยู่มีสติสัมปชัญญะมีสติตั้งมั่นเบิกบานและผ่องใสพิจารณาธรรมอยู่โดยชอบโดยการอันควรผู้นั้นมีสมาธิเป็นธรรมเอกผุดขึ้นแล้วพึงกำจัดความมืดเสียได้เพราะเหตุนั้นแลภิกษุพึงคบธรรมเครื่องเป็นผู้ตื่นภิกษุผู้มีความเพียรมีปัญญาเป็นเครื่องรักษาตนมีปกติได้ฌานตัดกิเลสเครื่องประกอบสัตว์ไว้ด้วยชาติและชราได้แล้วพึงถูกต้องฌานอันเป็นเครื่องตรัสรู้อย่างยอดเยี่ยมในอัตภาพนี้แล
แห่งหนน้ำพระทัยฉโลมใจคนทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่นรอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสงในดวงใจไทยไม่ลืมเสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้สวนดอกไม้ยังบานดังวันเก่าราวกับเจ้าดอกไม้รู้ว่าพระองค์จากไปแต่กลิ่นหอมยังพัดผ่านใจให้ระลึกถึงพระเมตตาแผ่นดินนี้ยังส่องสว่างด้วยพระคุณอันยิ่งใหญ่ขอเดินตามรอยเท้าแห่งพระแม่ไปด้วยศรัทธาไม่เสื่อมคลายขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้ดวงใจไทยทุกดวงขอพักดีขอถวายรักนี้นิรันดร์แด่พระพันปีหลวง
ถูกถ้อยคำเข้าถึงจิตใจ ฟังรายการวิทยุเสียงใสส่งถึงใจไปสู่ปลายนาสารธรรมน้อมนำมองพระศาสดาบอกผู้คนทั่วลาหันมาเข้าวัดฟังธรรมคลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นธรรมะจากใจส่งถึงบ้านไกลบ้านไกลฟังได้สุขใจล้ำยามดึกดื่นค่ำคืนมีงานต้องทำเป็นคลื่นสารธรรมเน้นย้ำธรรมะเพื่อนใจเสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมถูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์เสียงคลื่นธรรมบอกหลักธรรมให้คลายความเหงาฟังเสียงธรรมะเบาเบาบอกเล่าถึงคนบ้านไกลสื่อธรรมะบอกลดละละวางด้วยใจสื่อไปถึงสวงในเข้าใจหลักธรรมหลักดีพลิ้วเพลงธรรมถูกสัมพันธ์จิตใจร่าเริงฟังสาระธรรมะบันเทิงรื่นเริงในชีวิตยามวันว่างเดินทางไปเยี่ยมสถานีนัดพบกันน้องพี่วันนี้วันดีวันเสาร์สวดมนต์ดอกบัวดอกหนึ่งพึงใจไว้เพื่อบูชาแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความงามเงียบไม่เปรียบเทียบเขาเทียบเราใครมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อยึดถือความดีเป็นหลักใครรักไม่รั
ดอกบัวดอกเดียวใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและเสริมบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ ใครไม่มองว่าบัวงามเด่นแต่บัวก็เป็นดอกบัวทุกวันอย่างนี้ไม่อยากเด่นดังแต่มุ่งหวังในทางเด่นดีเกิดมาเพื่อสร้างบารมีถวายชีพนี้บูชาดอกบัวดอกน้อยเฝ้าคอยคนที่ใจบุญมาโอบเอื้อเกื้อกูลรู้ค่าของบุญเก็บบัวขึ้นมาเพื่อสร้างความดีและเสริมบารมีดังว่าใช้ดอกบัวนี้บูชาพระสัมมาสัมพุทธองค์ ว่าพ่อขี้เกียจทำงานชาวบ้านรังเกียจเดียฉันต่างประจานคุณพ่อสิ้นดีสงสารคุณแม่ลำบากแท้หาเงินมาให้ได้มาเท่าใดพ่อใช้จนหมดไม่มีขัดสนจนยากลำบากคนแค้นเต็มทีอนาคตของลูกริบหรี่ความห
องที่มีมืดมนพ่อดื่มสุราเหมือนกินน้ำตาของแม่พ่อจ๋าฐานะเราแย่หากไม่แก้ความจนแม่เตือนพ่อด่าตบตีแม่เสียจนชอกช้ำระกำมองมนซ้ำถูกคนเขานินทากราบเท้าคุณพ่อลูกขอให้หยุดดื่มเหล้าหากมัวแต่เมาคนเขาย้ำหมิ่นเรื่อยมากลับตัวเสียใหม่กลับใจมาพัฒนาพ่อจะมีคุณค่าเลิกดื่มสุราเลิกการพนันพ่อดื่มสุราเหมือนกินน้ำตาของแม่พ่อจ๋าฐานะเราแย่หากไม่แก้ความจนแม่เตือนพ่อด่าตบตีแม่เสียจนชอกช้ำระกำมองมนซ้ำถูกคนเขานินทากราบเท้าคุณพ่อลูกขอให้หยุดดื่มเหล้าหากมัวแต่เมาคนเขาย้ำหมิ่นเรื่อยมากลับตัวเสียใหม่กลับใจมาพัฒนาพ่อจะมีคุณค่าเลิกดื่มสุราเลิกการพนันท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการคดีโลกคดีธรรม พ
ศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามประเทศไทยที่เจริญมั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้มิได้เกิดขึ้นจากความหวาดกลัวอย่างคลาดเขลาแต่บรรพบุรุษไทยของเราทุกยุคทุกสมัยล้วนแต่มีความกล้าหาญและชาญฉลาดปกป้องเอกราชสร้างชาติให้เกิดความมั่นคงโดยมีธงแห่งพระไตรรัตน์เป็นเครื่องนำชัยจึงเป็นที่มาที่ไปของรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีขอกราบถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกท่านขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนที่กำลังติดตามรับฟังรายการจากสถานีวิทยุแห่งนี้ทุกท่านขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคดีโลกคดีธรรมพบกันวันนี้วันแรม3 ค่ำเดือนยี่วันนี้ตรงกับวันอังคารที่6 มกราคมพระพุทธศักราช 2569 รายการคดีโลกคดีธรรมมาพบกับสาธุชนเป็นประจำทุกวันทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติคลื่นต่างๆท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังทางโทรศัพท์มือถือได้โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยไว้ในโทรศัพท์เมื่อท่านดาวน์โหลดได้สำเร็จจะมีสถานีวิทยุปรากฏอยู่ในโทรศัพท์ของท่าน48 สถานีซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาทั้งสิ้นเปิดธรรมะให้สาธุชนได้รับฟังกันตลอด24 ชั่วโมงจึงขอเรียนเชิญเจริญพรสาธุชนใช้โทรศัพท์มือถือระบบ
Android ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ไว้ให้ทั่วถึงกันใครบอกให้ผู้อื่นดาวน์โหลดผู้นั้นได้บุญสาธุกับทุกท่านวันนี้ทางรายการจะมาประชาสัมพันธ์กิจกรรมงานปฏิบัติธรรมสัญจรให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมงานปฏิบัติธรรมสัญจรนั้นเป็นการจัดกิจกรรมระยะสั้นต่อเนื่องกันไปตั้งแต่ตอนเย็นจนถึงรุ่งเช้าของอีกวันหนึ่งโดยจะเน้นให้ญาติโยมนั้นสวดมนต์ไหว้พระฟังเทศน์ฟังธรรมไปตลอดทั้งคืนในการฟังธรรมนั้นจะมีพระสงฆ์จากหลายพื้นที่มาร่วมแสดงธรรมให้กับพวกเราได้สดับรับฟังกันและในงานนั้นก็มีการมอบของรางวัลให้กับผู้ที่ไปร่วมงานด้วยโดยเฉพาะรางวัลที่ทางรายการคดีโลกคดีธรรมได้จัดไปจะมีมอบให้แก่ท่านผู้ที่ไปร่วมงานที่สามารถทำภารกิจที่ทางรายการได้ตั้งเงื่อนไขเอาไว้ได้สำเร็จก็สามารถไปรับของรางวัลได้เลยรางวัลนั้นจะมีอยู่3ระดับรางวัลที่1ก็เป็นอีก1ระดับรางวัลที่2ก็เป็นอีก1ระดับและรางวัลสุดท้ายรางวัลที่3ก็เป็นอีก1ระดับทีนี้ในการจัดงานปฏิบัติธรรมสัญจรนี้เนี่ยมีญาติโยมบางท่านยังไม่แน่ใจก็เลยโทรศัพท์มาถามที่อาตมาว่ามีรถรับส่งในการเดินทางไปร่วมงานไหมอาตมาจะขอตอบในรายการวันนี้ทำความเข้าใจในวันนี้ให้ญาติโยมหายข้องใจเลยโยมอันดับแรกเราต้องรู้วันจัดงานก่อนวันจัดงานปฏิบัติธรรมสัญจรในครั้งนี้ใช้สถานที่จัดงานก็คือพระธาตุนาดูลพระธาตุนาดูลตั้งอยู่ที่อำเภอนาดูลจังหวัดมหาสารคามสำหรับญาติโยมที่มีรถส่วนตัวและต้องการจะเดินทางไปร่วมกิจกรรมก็สามารถขับรถเข้าไปจอดที่บริเวณรอบๆพระธาตุนาดูลได้เลยสถานที่จอดรถมีไม่เยอะจอดได้ประมาณ 1,000 กว่าคันเท่านั้นเองโยมถ้าโยมขับรถไปแล้วที่จอดเต็มอาตมาจะขออนุโมทนาบุญด้วยแต่กลัวว่าเวลาขับรถไปแล้วไม่รู้จะจอดตรงไหนเพราะลานจอดรถเยอะเหลือเกินกลัวจะเป็นอย่างนั้นญาติโยมไปกันเยอะๆนะโยมนะใครมีรถส่วนตัวและมีความประสงค์จะขับรถไปด้วยตนเองก็ยินดีสามารถขับรถไปร่วมงานได้เลยส่วนท่านใดไม่มีรถต้องการจะเดินทางไปกับคณะกับหมู่ที่เขาเดินทางมากันก็สามารถติดต่อขอร่วมเดินทางได้มีอยู่2 จุดใหญ่ๆที่ได้กำหนดเอาไว้ก็คือ 1. วัดศรีอุดมวงศ์อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยอันนี้เป็นที่แรก
ที่ประกาศเชิญชวนญาติโยมอยู่ที่จังหวัดเลยนะ ที่ที่สองคือวัดอารามมงคลตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ประกาศเชิญชวนญาติโยมเดินทางร่วมงานปฏิบัติธรรมสัญจรที่พระธาตุนาดูลในวันที่17 มกราคมเดินทางวันที่17 มกราคมตั้งแต่ช่วงเช้าไปถึงพระธาตุนาดูลก็เวลาสักประมาณบ่ายๆหรือตอนเย็นๆ4 โมงโดยประมาณแล้วเราก็เข้าที่จัดเตรียมพื้นที่ในการร่วมงานดังกล่าวตั้งแต่ไปถึงจนกระทั่งถึงเวลาประมาณ18 นาฬิกาก็จะเริ่มนำสาธุชนทำวัดสวดมนต์เป็นปฐมฤกษ์แล้วก็ค่อยๆนำสาธุชนเข้าสู่กิจกรรมโดยลำดับซึ่งในงานนี้ได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคณะอำเภอนาดูลมาเป็นประธานในพิธีส่วนฆราวาสญาติโยมนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปทราบกันในพื้นที่นะโยมนะแต่ในฝ่ายสงฆ์เนี่ยท่านเจ้าคณะอำเภอนาดูลเมตตามาเป็นองค์ประธานในพิธีแน่นอนเพราะท่านสนับสนุนการทำกิจกรรมในลักษณะเช่นนี้ท่านเลยเมตตามาเป็นประธานในงานให้เราด้วยสำหรับกิจกรรมในช่วงค่ำคืนนั้นเบื้องต้นก็น่าจะเป็นการจัดเวทีเสวนาของผู้อำนวยการสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาคลื่นต่างๆที่พาญาติธรรมมาร่วมงานไม่ว่าจะเป็นวัดอารามมงคลวัดศรีอุดมวงศ์วัดป่าจริยธรรมวัดป่าสะพาน2อุทยานธรรมวังวิโมกข์วัดวารีสารวัดบ้านปลาคูนเป็นต้นซึ่งอาจจะมีอีกหลายๆวัดที่เดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้ในเบื้องต้นก็ได้ทราบจากท่านอาจารย์พระครูดมวรานุวัตรว่าท่านพระอาจารย์ต้นสาธุเรดิโอจากวัดท่าพระยาจักรอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีก็จะร่วมเดินทางมาในครั้งนี้ด้วยแล้วก็น่าจะมีญาติธรรมเดินทางร่วมด้วยหลายท่านอยู่สำหรับวัดสามชุกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนั้นยังไม่แน่ใจว่าท่านเจ้าอาวาสวัดสามชุกพระครูสุวรรณวิจิตรหลวงพ่อท่านจะร่วมกิจกรรมนี้ด้วยหรือไม่ก็อยู่ที่การประสานงานในฝ่ายจัดงานนะโยมนะอาตมาเป็นผู้ประกาศก็จะแจ้งรายละเอียดเท่าที่มีข้อมูลนี่แหละให้สาธุชนได้ทราบกันส่วนญาติโยมท่านใดที่จะร่วมเดินทางมากับหมู่คณะที่ได้แจ้งให้กับสาธุชนได้ทราบเมื่อสักครู่นี้แล้วก็สามารถจดเบอร์โทรศัพท์แล้วโทรเข้าไปสำรองขอจองที่นั่งเดินทางมาร่วมกับหมู่คณะได้เลยจุดแรกที่มีการประกาศเชิญชวนญาติโยมร่วมเดินทางก็คือวัดศรีอุดมวงศ์อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยวัดศรีอุดมวงศ์นั้นได้ประกาศเชิญชวนญาติโยมในรายการคลินิกพุทธธรรมในช่วงเวลา3 ทุ่มตรงทุกวันอย่างวันนี้ญาติโยมก็ลองเปิดฟัง
รายการคลินิกพุทธธรรมของท่านอาจารย์พระครูดมวรานุวัตรทางสถานีวิทยุวัดศรีอุดมวงศ์ดูนะ เวลา3 ทุ่มโยมเปิดรับฟังแล้วท่านก็จะประกาศเชิญชวนญาติโยมไปร่วมงานปฏิบัติธรรมสัญจรในครั้งนี้ทุกวันเลยโยมในรายการนี้ท่านอาจารย์พระครูดมวรานุวัตรได้เรียกลุกปลุกตื่นญาติโยมชาวจังหวัดเลยให้ร่วมกันไปทำกิจกรรมที่พระธาตุนาดูลในเดือนมกราคมนี้โดยจะเดินทางออกในเช้าของวันที่17 มกราคมไปถึงพระธาตุนาดูลก็เวลาประมาณบ่ายๆหรือตอนเย็นนะโยมนะไปกันแบบสบายๆไม่รีบร้อนไปถึงเราก็พักผ่อนทำภารกิจส่วนตัวกันให้เรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่ลานธรรมเตรียมสวดมนต์ทำวัดเย็นไหว้พระเมื่อเสร็จกิจกรรมจากสวดมนต์ไหว้พระทำวัดเย็นแล้วก็จะเริ่มเข้าสู่พิธีเปิดงานประธานในการเปิดงานครั้งนี้ฝ่ายสงฆ์ก็จะเป็นท่านเจ้าคณะอำเภอนาดูลส่วนฝ่ายคฤหัสถ์นั้นเดี๋ยวเราไปทราบกันในหน้างานว่าจะเรียนเชิญท่านใดนะโยมนะนี่ก็เป็นกิจกรรมต่อเนื่องหลังจากเปิดงานเสร็จท่านเจ้าคณะอำเภอก็จะเมตตากล่าวสัมโมทนียกถาเป็นรูปแรกให้ข้อคิดให้ความรู้กับพวกเราในงานเป็นวาระแรกเสร็จจากนั้นก็จะเริ่มกิจกรรมในภาคกลางคืนไปโดยลำดับโดยอาจจะมีเวทีเสวนาในชั่วโมงแรกครูบาอาจารย์ต่างๆที่มาร่วมงานก็จะได้ขึ้นเวทีมาพบปะกับญาติโยมสาธุชนในงานเป็นเบื้องต้นจากนั้นก็จะเริ่มนิมนต์พระเถราจารย์ครูบาอาจารย์พระธรรมกถึกที่ได้กราบอาราธนานิมนต์มาขึ้นธรรมาสน์กล่าวธรรมแสดงธรรมให้พวกเราได้ฟังไปจนกระทั่งถึงรุ่งเช้าของวันที่18 มกราคมเราก็จะได้ร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ในภาคเช้าร่วมกันด้วยทำบุญตักบาตรเสร็จแล้วก็ร่วมกันตรวจน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติพี่น้องเจ้ากรรมนายเวรให้กับเทพเทวาทั้งหลายทั้งปวงที่สถิตอยู่ณที่สถานที่แห่งนั้นร่วมกันเสร็จแล้วรับประทานอาหารช่วงเช้าเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพถ้าใครมีกิจกรรมที่จะต้องไปแวะเที่ยวสถานที่สำคัญระหว่างทางครูบาอาจารย์ท่านก็จะพาแวะไปสถานที่นั้นๆตามเวลาที่กำหนดอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสายบุญแต่ละสายนะว่าจะพาญาติโยมแวะไปที่ไหนกันบ้างญาติโยมก็ลองสอบถามครูบาอาจารย์กันดูนะอันนี้เป็นสายบุญของวัดศรีอุดมวงศ์ใครที่ฟังรายการอยู่ที่จังหวัดเลยหรือจังหวัดใกล้เคียงก็ตามถ้าหากต้องการจะเดินทางร่วมไปกับคณะของวัดศรีอุดมวงศ์ให้จดเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ไว้หมายเลข 0 8 9
ก็โทรศัพท์เข้าไปสำรองจองที่นั่งกันได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะโยมนะ ทีนี้มาดูในจุดที่สองที่ประกาศเชิญชวนญาติโยมเดินทางร่วมงานปฏิบัติธรรมสัญจรอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นั้นจุดที่จะพาญาติโยมร่วมเดินทางไปงานปฏิบัติธรรมสัญจรก็อยู่ที่วัดอารามมงคลวัดอารามมงคลตั้งอยู่ที่ตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์สาธุชนสามารถโทรศัพท์เข้าไปสำรองจองที่นั่งได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปท่านอาจารย์พระครูปริยัติโพธิธรรมท่านก็จัดรายการในช่วงเวลาประมาณ20 นาฬิกาหรือ2 ทุ่มตรงเป็นประจำทุกวันเหมือนกันแล้วก็ได้ประกาศเชิญชวนญาติโยมได้ร่วมเดินทางไปจัดกิจกรรมในครั้งนี้ใครที่จะเดินทางร่วมกับทางวัดอารามมงคลนะจดเบอร์โทรศัพท์เพื่อสำรองจองที่นั่งกันได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปที่หมายเลขโทรศัพท์084-34-34-606และอีกหนึ่งหมายเลขอันนี้เป็นหมายเลขโทรศัพท์วัดอารามมงคลอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ญาติโยมก็โทรศัพท์เข้าไปสำรองจองที่นั่งกันได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปส่วนวัดสวนป่าดอนยานางของท่านพระอาจารย์ปลัดเดชาอาสโพนั้นไม่ทราบเหมือนกันว่าทางพระอาจารย์ปลัดเดชาจะให้ครูบาสันพาคณะญาติโยมไปร่วมงานหรือไม่ถึงอย่างไรก็ตามญาติโยมก็ลองโทรศัพท์เข้าไปสอบถามครูบาอาจารย์ดูเด้อโยมเด้อเผื่อท่านจะจัดรถไปสักคัน2 คันนะโทรไปที่อันนี้เป็นหมายเลขของวัดสวนป่าดอนยานางของพระอาจารย์ปลัดเดชาอาสโพนะ089-843-7799ลองโทรศัพท์ไปถามกันดูส่วนวัดท่าพระยาจักรอำเภออู่ทองชลบุรีญาติโยมก็มีการติดต่อประสานงานกันไว้ตลอดอยู่แล้ววัดสามชุกญาติโยมก็ลองโทรศัพท์เข้าไปถามที่สถานีวิทยุดูนะส่วนวัดป่าจริยธรรมที่อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยของท่านพระครูจริยสารธรรมท่านพระอาจารย์นิรุต
ท่านจะจัดรถไปหรือไม่อย่างไรนั้นญาติโยมลองโทรศัพท์เข้าไปสอบถามดูได้ที่หมายเลข0832275700และวัดอื่นๆไม่ว่าจะเป็นวัดป่าบ้านผืออุทยานธรรมวังวิโมกข์อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์วัดบ้านปลาคูนอำเภอโพนทรายจังหวัด101หรือแม้แต่วัดหนองโมงบูรพารามอำเภอหนองพอกจังหวัด101ก็ลองโทรศัพท์เข้าไปสอบถามครูบาอาจารย์กันดูนะโยมนะส่วนวัดอื่นๆญาติโยมก็ลองฟังรายการของครูบาอาจารย์ท่านนั้นๆดูถ้าท่านประกาศเชิญชวนญาติโยมไปร่วมงานญาติโยมก็โทรศัพท์เข้าไปได้เลยนะฮะทีนี้ในงานปฏิบัติธรรมสัญจรในครั้งนี้เนี่ยรายการคดีโลกคดีธรรมก็ได้ประกาศบอกกับญาติโยมว่าทางรายการมีรางวัลมอบให้กับผู้ฟังรายการคดีโลกคดีธรรมที่สามารถท่องจำบทพระราชนิพนธ์ความหมายธงไตรรงค์ได้ก็สามารถไปรับของได้เลยอันนี้คือของทั่วๆไปที่นำไปแจกไปมอบนะโยมนะทีนี้ฝ่ายทีมงานได้ปรึกษาหารือและพูดคุยกันถึงของรางวัลที่จะมอบให้กับผู้ฟังรายการคดีโลกคดีธรรมที่ไปร่วมงานที่พระธาตุนาดูลบอกว่าแค่รางวัลเดียวเนี่ยดูจะน้อยไปควรจะมีรางวัลพิเศษมอบให้กับคนที่ท่องได้เป็นพิเศษทีนี้อาตมาภาพก็ถามโยมว่าท่องได้เป็นพิเศษนี่คืออะไรโยมก็ตอบว่านอกจากท่องจำบทพระราชนิพนธ์ความหมายธงไตรรงค์ได้แล้วถ้าโยมท่านใดสามารถกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะได้กล่าวพระราชปณิธานของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้จะมีรางวัลใหญ่มอบให้คนนั้นโยมเอาละสิงานนี้ใครเนาะจะโชคดีได้รางวัลใหญ่เนาะเนี่ยแต่ท่านต้องท่องได้ถึง3อย่างนะไม่ใช่เฉพาะความหมายธงไตรรงค์อย่างเดียวนะโยมรางวัลใหญ่เนี่ยคือเป็นรางวัลที่1นะโยมนะคือนอกจากบทพระราชนิพนธ์ความหมายธงไตรรงค์แล้วจะต้องกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะได้ทั้งหมดทั้งบาลีและภาษาไทยด้วยและ3ต้องสามารถท่องพระราชปณิธานของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ทั้งหมดด้วยปากเปล่าด้วยใครที่ท่องได้ทั้ง3ส่วนนี้มีรางวัลใหญ่มอบให้ส่วนรางวัลที่รองลงไปเป็นรางวัลปลอบใจแทนรางวัลใหญ่5รางวัลหมายความว่าผู้ที่สามารถกล่าว3ประโยค3ข้อความนี้ได้แต่กล่าวไม่ลื่นไหลกล่าวสะดุดกึกกักได้ไม่ทั้งหมดจะมีรางวัลรองอันดับ1ให้5รางวัลญาติโยมหมายความว่าท่องจำทั้ง3ประโยคนี้ได้แต่ไม่คล่องแคล่วตะกุกตะกักติดขัดเดี๋ยวก็กลับไปท่องใหม่เดี๋ยวก็ผิดกลับมาท่องใหม่อย่างเนี้ยให้รางวัลจนกว่าคุณจะท่องได้แล้ว
รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งไปเลย ได้5 ท่านเพราะฉะนั้นรีบขนขวายและหาบทต่างๆเหล่านี้ท่องจำไว้นะโยมเพื่อไปรับรางวัลจากรายการคดีโลกคดีธรรมที่งานพระธาตุนาดูนนะจำได้ใช่ไหมใครที่ท่องพระราชนิพนธ์ความหมายธงไตรรงค์ได้กล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะได้จำพระราชปณิธานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ทำได้หรือกล่าวได้ถูกต้องทั้ง3 ประการนี้รับรางวัลใหญ่1 รางวัลต้องคล่องแคล่วชัดถ้อยชัดคำเดี๋ยวทางคณะกรรมการเขาจะพิจารณาและตัดสินกันในงานนั้นเลยญาติโยมอันนี้ถือว่าเป็นการส่งเสริมให้พวกเราชาวพุทธเนี่ยกล่าวแสดงตนเป็นพุทธมามกะให้เป็นกล่าวพระราชนิพนธ์ความหมายธงไตรรงค์ให้ได้กล่าวพระราชปณิธานของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชให้ได้เพื่อเป็นการสืบสารรักษาต่อยอดสิ่งที่ดีงามและสำคัญของชาติบ้านเมืองเอาไว้ได้เป็นการส่งเสริมนะโยมนะเพราะฉะนั้นท่องกันไว้นะโยมเหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วันแล้วงานก็จะมาถึงถ้าหากเราไม่ขวนขวายไม่รีบจัดหาเนื้อหาต่างๆนี้มาท่องจำกันไว้เราก็จะพลาดรางวัลใหญ่ที่จะนำไปมอบให้ในครั้งนี้น่าเสียดายแต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าท่านที่ท่องไม่ได้ทั้งหมดแต่ท่องได้บทพระราชนิพนธ์ความหมายธงไตรรงค์ได้อย่างเดียวแล้วจะไม่ได้รางวัลไม่ใช่นะผู้ที่ท่องบทพระราชนิพนธ์ความหมายธงไตรรงค์ได้เนี่ยได้รางวัลก่อนเพื่อนเลยโยมไปรับของรางวัลจากเจ้าหน้าที่ได้เลยส่วนใครท่องไม่ได้ยังไม่ให้รับต้องไปท่องมาให้ได้ก่อนแล้วมาส่งกับเจ้าหน้าที่แล้วมารับของไปเลยให้โอกาสถึงขนาดนี้นะโยมนี่เป็นกติกาที่ทางรายการได้กำหนดให้กับญาติโยมในวันนี้นะวันนี้เป็นกติกาใหม่คือมีรางวัลเข้ามาใหม่รางวัลที่1รางวัลใหญ่1 รางวัลและรางวัลที่2 5 รางวัลและรางวัลสำหรับผู้ที่ท่องจำบทพระราชนิพนธ์ความหมายธงไตรรงค์ได้อีกจำนวนหลาย10 รางวัลญาติโยมได้รับกันแน่นอนถ้าท่องจำกันได้นะถือว่าเราช่วยกันส่งเสริมนะโยมเราไม่ได้มาทำเพื่อประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งของพวกเราแต่เรามาช่วยกันทำประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองของเราด้วยกันนะเป็นการร่วมสนุกและได้ประโยชน์ต่อส่วนรวมด้วยกันใครที่สนใจก็ท่องจำกันไว้นะโยมส่วนใครจะแสดงออกมาเหมือนบทเพลงร้องเป็นเพลงรายการคดีโลกคดีธรรมก็สามารถทำได้นะโยมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้ง3งามถนัดร้องเป็นทำนองเป็นเสียงเพลงก็ได้ให้เลยโยมยิ่งดีนะถ้าร้องได้เนี่ยก็จะได้นำไปถ่ายทอดให้กับเด็กๆเยาวชนได้ร่วมกันร้องจะได้จำกันได้ง่ายขึ้นจริงไหมนะโยมนะใครที่จะร่วมสนุกได้สาระเป็นประโยชน์แล้วก็ได้รางวัลด้วยก็อย่าลืมเดินทางไปร่วมงานปฏิบัติธรรมสัญจรที่พระธาตุนาดูนในวันเสาร์ที่17 มก
กราคมศกนี้มีกิจกรรมตลอดทั้งคืนจนถึงรุ่งเช้าแล้วเราก็จะร่วมทำบุญตักบาตรถวายพระสงฆ์กันอุทิศบุญกุศลให้กับญาติของเราให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็น้อมบุญถวายให้แก่เทพเทวดาที่ปกปักรักษาพระบรมสารีริกธาตุณสถานที่แห่งนั้นด้วยกันเพื่อความเป็นสิริมงคลของพวกเราชาวพุทธเราจะได้กลับไปปฏิบัติหน้าที่กันอย่างเข้มแข็งมีสติสัมปชัญญะมีปัญญาความคิดมีไหวพริบปฏิภาณมีความไม่ประมาทต่อเนื่องนะโยมแล้วเราจะพบกับความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตตลอดทั้งปีพระพุทธศักราช 2569 นี่เลยโยมใครที่ตั้งใจจะเดินทางไปในครั้งนี้ก็โทรศัพท์ไปสำรองจองที่นั่งกันได้วัดศรีอุดมวงศ์อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยที่หนึ่งที่จัดรถไว้ต้อนรับญาติโยมนะอีกสถานที่หนึ่งก็คือวัดอารามมงคลอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ญาติโยมลองเดินทางไปนะโยมนะมาสู่ช่วงท้ายของรายการวันนี้ก็จะขอปรารภกับญาติโยมสาธุชนเพื่ออนุโมทนาบุญที่ได้ร่วมสนับสนุนรายการคดีโลกคดีธรรมกันสักนิดหนึ่งญาติโยมรายการคดีโลกคดีธรรมได้ประกาศประชาสัมพันธ์เชิญชวนญาติโยมร่วมทำบุญซื้อรั้วตาข่ายเพื่อไปกั้นรั้วที่สวนป่าสามัคคีธรรมเพื่อป้องกันสัตว์เลี้ยงขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นงัวเป็นควายของชาวบ้านที่ลักลอบเข้ามาภายในสวนป่าแล้วก็มากัดกินต้นไม้ทำให้เกิดความเสียหายก็เลยจำเป็นต้องซื้อรั้วตาข่ายนี่แหละไปปิดกั้นซึ่งในเบื้องต้นจะใช้ทั้งหมดที่ได้กล่าวไว้นะโยมประมาณ20ม้วนไม่ใช่10ม้วนนะเมื่อวานนี้กล่าวผิดต้องขออภัยด้วย20ม้วนตอนนี้มีคุณโยมได้ร่วมทำบุญเข้ามาบ้างแล้วก็มีโยมแม่ฟองจันทร์ปัญญาตุ้ยล่าสุดก็มีคุณโยมเหมยจุมอ่อนก็ร่วมทำมา1ม้วน 1,200 บาทโยมแม่ฟองจันทร์ก็ทำมา2ม้วน 2,240 บาทและโยมแม่จันทิพย์แสงทองก็สนับสนุนรายการคดีโลกคดีธรรมเข้ามาทุกเดือนโยมแม่ศรีนวลรันจวนก็ทำบุญมาทุกเดือนล่าสุดโยมแม่จันทิพย์ได้ร่วมบุญซื้อที่ดินถวายวัดป่าจริยธรรมเข้ามา1 ตารางวาคุณโยมแม่ภูลสุขจากจังหวัดเชียงใหม่อีก2 ตารางวาคุณโยมสุกระอิสระภาพ1 ตารางวาคุณโยมนิคมปินตาเปี้ย1 ตารางวาคุณโยมต่อมแก้วผลดี1 ตารางวาขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณโอกาสนี้นะโยมนะโดยเฉพาะโยมแม่ภูลสุขอยู่จังหวัดเชียงใหม่โยมสุกระโยมนิคมโยมต่อมแก้วท่านเหล่านี้อยู่จังหวัดเชียงใหม่ปูนไกลแสนไกลแต่ก็ยังทำบุญมาที่จังหวัดเลยผ่านรายการคดีโลกคดีธรรมที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะโยม
รายการคดีโลกคดีธรรมเนี่ยจัดอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะโยมนะจัดอยู่ใกล้ๆกับท้องสนามหลวงวัดพระแก้วเลยโยมอยู่ไม่ห่างไกลเท่าไหร่เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้วถือว่าเป็นรายการที่จัดอยู่ในส่วนในสุดของเกาะรัตนโกสินทร์นะโยมคืออยู่ในใจกลางเมืองหลวงของประเทศไทยเลยเพราะฉะนั้นญาติโยมจงมั่นใจเถอะรายการเนี้ยไม่มีการบิดพลิ้วในเรื่องของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อย่างแน่นอนมีความมั่นคงอยู่ในหัวจิตหัวใจตลอดมาและจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปพวกเราทั้งหลายขอให้เรานั้นมีความกตัญญูกตเวทีต่อแผ่นดินเกิดต่อบรรพบุรุษต่อบรรพชนไทยผู้กล้าเถอะเราจะพบแต่ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตตลอดกาลญาติโยมไม่ต้องกลัวตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้รับรองได้ว่าคนกตัญญูกตเวทีที่แท้จริงเนี่ยตกน้ำไม่ไหลจริงๆนะตกไฟก็ไม่ไหม้ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่เป็นความจริงเช่นนี้มานานแสนนานแล้วก็จะเป็นเช่นนี้ต่อไปอีกนานแสนนานเช่นกันโยมเพราะฉะนั้นรายการนี้เป็นรายการปลุกจิตสำนึกคนไทยเราให้รู้จักกตัญญูรู้คุณและกตเวทีตอบแทนคุณผู้มีพระคุณต่อเราเบื้องต้นก็คือพ่อแม่ครูอาจารย์พระสงฆ์องค์พระมหากษัตริย์บรรพบุรุษไทยบรรพชนไทยของเราทั้งที่เป็นญาติเราและไม่ใช่ญาติของเราเราต้องมีสำนึกในบุญคุณของท่านทั้งหลายเหล่านี้เพราะท่านทั้งหลายเหล่านี้ทำคุณให้แก่ประเทศโดยส่วนเดียวถ้าหากไม่มีท่านเหล่านี้เราจะอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขเหมือนอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ไม่ได้แน่นอนตัวอย่างมันมีอยู่นะในประเทศเราอยู่ไม่เป็นสุขยิงกันฆ่ากันวางระเบิดกันแถวไหนทุกท่านก็รู้ดีอยู่แล้วนี่นั่นแหละท่านผู้ฟังทั้งหลายอย่าให้ประเทศไทยเราเป็นอย่างนั้นนะโยมนะช่วยกันดึงเอาเด็กและเยาวชนเรากลับมาอย่าไปเดินในทางที่ผิดให้ดำเนินในทางที่ถูกต้องที่เราพากันทำอยู่นี่แหละถูกต้องแล้วและดีที่สุดไม่ว่าจะยุคไหนสมัยใดจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ยังคงมีความสำคัญต่อเนื่องตลอดไปจะสำคัญตลอดไปต่อเนื่องหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับคนไทยเราทุกคนว่าจะช่วยกันสืบสารรักษาต่อยอดหรือไม่มันอยู่ที่ตรงนี้ถ้าเราไม่สิ่งนี้ก็จบลงและไม่มีใครสารต่อไปอีกแต่ถ้าเราไม่หยุดช่วยกันคนละไม้คนละมือสิ่งนี้ก็จะดำเนินเป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองต่อไปอีกนานแสนนานขอฝากไว้นะท่านผู้ฟังนะเอาล่ะญาติโยมสาธุชนทุกท่านอย่าลืมนะไปร่วมงานปฏิบัติธรรมสัญจรที่พระธาตุนาดูลในวันที่17 มกราคมนี้ติดต่อขอร่วมเดินทางกับ
วัดศรีอุดมวงศ์อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย หรือวัดอารามมงคลอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์หรือจะเป็นครูบาอาจารย์รูปอื่นๆที่ท่านประชาสัมพันธ์ประกาศเชิญชวนโยมก็โทรศัพท์เข้าไปสอบถามรายละเอียดกับครูบาอาจารย์ของโยมได้เลยนะเอาละท่านสาธุชนวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วต้องขอสมมุติยุติรายการไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับรายการได้ใหม่ในวันต่อไปขอความสุขความสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงปรากฏเกิดมีขึ้นในจิตใจของท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมดำเนินรายการโดยพระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์อุตสายังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทัยฉโลมใจคนทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่นรอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสในดวงใจไทยไม่ลืมเสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้สวนดอกไม้ยังบานดังวันเก่าราวกับเจ้าดอกไม้รู้ว่าพระองค์จากไปแต่กลิ่นหอมยังพัดผ่านใจ
ให้ระลึกถึงพระเมตตาแผ่นดินนี้ยังส่องสว่างด้วยพระคุณอันยิ่งใหญ่ขอเดินตามรอยเท้าแห่งพระแม่ไปด้วยศรัทธาไม่เสื่อมคลายขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้ดวงใจไทยทุกดวงขอพักดีขอถวายรักนี้นิรันดร์แด่พระพันปีหลวง
ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ แสงทองร่ำไรในยามอุตสายังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทัยฉโลมใจคนทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่นรอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสงในดวงใจไทยไม่ลืมเสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้สวนดอกไม้ยังบานดังวันเก่าราวกับเจ้าดอกไม้รู้ว่าพระองค์จากไปแต่กลิ่นหอมยังพัดผ่านใจให้ระลึกถึงพระเมตตาแผ่นดินนี้ยังส่องสว่าง อิตังเตวมนุสสันนังพุทธเตเชนะสดทินานัสสันตุปัตตวาสเปตุขาวุปัสสเมนตุเตสกัดตัวธรรมรัตนัง